สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้วันมาฆบูชานะครับเราขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสงบสุขในใจครับนั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาแต่ตอนนี้โลกไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะตะวันออกกลางนะตอนนี้ร้อนระอุขึ้นมาอย่างทุกท่านได้ติดตามข่าวสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับก็ไปถล่มและสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านและดูท่าทีว่าเรื่องราวอาจจะบานปลายแล้วนะครับคุณผู้ชมทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาก็บอกนะครับบอกว่าจะจบนะสงครามไปนี่ไม่เกิน 4-5 สัปดาห์แล้วครับแต่ไปมามีข่าวล่าสุดว่าอาจจะมีการส่งกำลังพลก็คือทหารเดินเท้าเข้าไปในอิหร่านนะฮะแล้วถ้าสมมุติมีทหารเข้าไปในอิหร่านเดินเท้าเข้าไปนี่มันไม่น่าจะจบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมและสิ่งที่ประเทศไทยเกิดขึ้นเอาที่มันกระทบกับไทยก่อนแล้วกันนะฮะปั๊มน้ำมันต่อแถวกันกระจายเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะต่อแถวกันเติมเลยทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรฮะมีการประกาศขึ้นราคาน้ำมันนะครับเพิ่งยิงกันเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่คือภาพบางช่วงบางตอนที่มีการแชร์กันบนโลกโซเชียลคุณผู้ชมแห่กันไปเติมน้ำมันนะฮะปั๊มน้ำมันหลายปั๊มเต็มไปด้วยผู้คนครับเพราะเขารู้สึกว่าความไม่แน่นอนราคาน้ำมันมันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ไปเติมไว้ก่อนแล้วกันราคาทองคำก็ 80,000 กว่าบาทแล้วนะฮะคุณผู้ชมเอาแหละค่าครองชีพของประเทศไทยคนไทยเราจะต้องเจอกับอะไรกับผลที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขามีปัญหากันนะฮะคุณผู้ชมเราอาจจะอยู่ไกลแต่ผมบอกนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวที่มันใกล้ตัวไม่ต้องงงครับเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ทุกมิติที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยและเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ3ท่านวันนี้ผมบอกได้เลยฮะต้องติดตามครับขอแนะนำสุภาพสตรีท่านแรกก่อนเลยนะครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะแล้วก็จะลงสมัครผู้ว่ากทมด้วยนะครับดร.มฤิกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับดร.มฤิกาครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับมาพร้อมกับนักวิชาการอิสระนะครับก็คือท่านพลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรและอาจารย์ศิโรจน์คล้ำไพบูลย์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับผมอยากจะเอาพูดประเด็นจริงๆมันเป็นเรื่องมันไกลตัวแต่ถ้ามองไปแล้วนะเสียแมวดึงเข้ามามันใกล้เรานะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างน้ำมันมันเนี้ยก็ถูกต้องอาการหนักทั้งคู่ไอ้ที่สู้รบทั้งนั้นก็อาการหนักไอ้เราอยู่ห่างก็อาการหนักไปด้วยครับเพราะผลกระทบที่สำคัญที่สุดคือเรื่องน้ำมันและเขาบอกว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสตอนนี้สับสนมากข่าวสหรัฐบอกว่าเฮ้ยยังปิดไม่ได้ไอ้ทางอิหร่านบอกปิดได้แล้วปรากฏว่าไอ้เรือที่จะไปบอกเฮ้ยมันยังไงกันแน่วะไม่กล้าไปสมมติเราติ่งพูดคนมันจะไปกล้าไปยังไงนั่นคือเรื่องจริงนะที่ตอนนี้เขาบอกแล้วตกลงมันปิดหรือไม่ปิดคือตอนนี้อิหร่านเขาประกาศแล้วนะครับว่าใครเข้ามาเขายิงทันทีเผาเลยใช่เพราะฉะนั้นพอประกาศว่าใครเข้ามาเขายิงทันทีเนี่ยเรือก็ไม่กล้าเข้าอยู่แล้วนั้นโดยสภาพเนี่ยมันจะต้องถูกปิดอยู่แล้วโดยปริยายเพราะว่าเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดมันมีประเทศอย่างอิหร่านประกาศว่าใครเข้าเขายิงเนี่ยมันไม่มีใครเข้าอยู่แล้วอเมริกาจะบอกว่าเขายังปิดไม่ได้อะไรก็ตามแต่อเมริกาไม่ได้อยู่ตรงช่องแคบนี่ครับอิหร่านเป็นคนอยู่ตรงช่องแคบไงเพราะฉะนั้นเขาสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้โดยพฤตินัยแล้วแล้วยิงได้แม่นตรงด้วยนะเพราะมันแคบไงมันแค่30 กว่ากิโลอาวุธเปิดแผนที่มาดูหน่อยมันยิงได้สบายมากไอ้เรือลำไหนแหลมเข้ามาไม่มีพลาดใช่ไอ้ช่องแคบทางอากาศก็ได้ก็เอาอย่างนี้พื้นก็ยิงได้นะครับถ้าอเมริกาบอกว่าอิหร่านยังปิดไม่ได้อเมริกากล้าเอาเรือรบอเมริกาเข้าไหมครับไว้วันไหนอเมริกาเข้าเอาเรือรบอเมริกาเข้าช่องแคบก่อนเนี่ยค่อยมาคุยว่าอิหร่านยังปิดไม่ได้นี่ตรงนี้เนี่ยช่องแคบนี้เนี่ยดร.มฤิกาดูเนี่ยนี่แคบเนี่ยฮะมัน33 กิโลเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นผ่านตรงนี้มาโอ้โหนี่คือล่อเป้าเลยเข้ามาก็ล่อเป้านะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็คงโดนปิดโดยพฤตินัยแล้วก็คือผมว่าอิหร่านเขาประกาศเป็นแพ็กเกจนะครับว่า1ก็คือใครเข้ามาเขายิงแน่อันที่2คือก็ประกาศแล้วว่าเขาจะโจมตีท่อส่งน้ำมันของตะวันออกกลางในประเทศที่ร่วมมือกับสหรัฐในการรบกับเขาด้วยไงเพราะฉะนั้นภาพรวมตอนนี้ผมว่าเรื่องราคาน้ำมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงแล้วรัฐบาลก็ต้องตั้งหลักจะมาทำเป็นเหมือนเรื่องเล็กๆไม่ได้แล้วต้องคิดฉากใหญ่แล้วว่าเน้นน้ำมันจะขาดแคลนจะทำยังไงอันนี้เราวาดภาพไม่เห็นนะคุณผู้ชมเอาแค่เรื่องของน้ำมันก่อนนะนี่วาดภาพว่าเรื่องของน้ำมันเนี่ยหลายคนอาจจะมันอยู่ตรงนู้นแหละแต่จริงๆมันคือวันวัดเลยนะฮะว่าประเทศไทยของเราจะบริหารจัดการเรื่องนี้ยังไงเรานำเข้าน้ำมัน
จากตรงเนี้ยเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันสำรองของเราเนี่ยมันก็เหลือเวลาในการที่จะใช้จำนวนหนึ่งเท่านั้น แต่ก็นะเป็นของภาคเอกชนด้วยที่สำคัญ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ผลักดันเรื่องพลังงานทดแทนอย่างเต็มกำลัง ครับ เพราะว่าเรามั่นใจว่าเรายังมีการนำเข้าได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วมันน้ำมันสำรองของประเทศเราที่สำรองไว้ใช้ประมาณไม่กี่วันเนี่ยอันเนี้ยเป็นสำรองเพื่อที่จะเอาเข้า แล้วถ้าเกิดเอาเข้าไม่ได้ไอ้ที่สำรองไว้มันก็คือปิดประตูเลยทีเนี้ย ใช่ จบเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้งานใหญ่ เพราะตอนนี้เขาบอกว่าอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้นะครับน้ำมันสำรองเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณสัก 60 วัน ครับ แล้ววันนี้เองผมก็สับสนกับข่าวสารที่มันออกมา ครับ จากกระทรวงพลังงานคุณผู้ชมครับเอาแรกประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามีโพสต์ของเพจของกระทรวงพลังงาน เอาหลักใหญ่ใจความก็คือบอกว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ครับ นะฮะแล้วก็พูดถึงตัวเลขว่าเรามีน้ำมันสำรองเท่าไหร่ยังไง ครับ นะครับเอาเป็นว่ารวมๆแล้วประมาณสัก60 วัน และที่สำคัญประเด็นสำคัญคือว่ามีการสั่งระงับ ส่งออกเนี่ยฮะโพสต์ไว้ยาวเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะท่านอัตภพลเลิกพิบูลนี่นะครับ ครับ ก็คือโพสต์ไว้ยาวเลยแต่หัวใจสำคัญนะฮะอาจารย์ศิโรจน์นะครับเสแมวกับดรมาริกาก็คือว่าเขาบอกว่าเราระงับส่งออกเชื้อเพลิงไปต่างประเทศ เพื่อที่จะเป็นการเซฟของเราถูกต้องไหมครับ มันยังไม่ได้ระงับจริงนี่ครับที่ชายแดนแถวด่านมุกดาหารรถรอเข้าคิวส่งกันเพียบเลยครับ แล้วฝั่งพม่าจากแม่สอดพม่าข้ามมาก็มาเติมน้ำมันในไทยกันกระหน่ำเลยครับ อันนี้ระงับบนเพจ ระงับบน Facebook เมื่อ แต่ วาน ของจริงยังไม่ได้ระงับ ยังเปิดอยู่เลย ใช่ ไอ้ที่ด่านช่องเม็กยังเปิด ใช่ ยังขนไปอยู่เลย ใช่ ขนไปจอดอยู่ที่ประเทศลาว เช้าวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับไปดูที่ด่านมุกดาหารเช้าวันนี้ก็เปิดกันอยู่ แล้วเจ้าหน้าที่ที่มุกดาหารบอกว่าอ๋อยังปิดไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ายังไม่มีทางการสั่งคำสั่งไปเป็นทางการ สั่งทาง Facebook ไม่มีความหมาย ประเทศไทยต้องสั่งอย่างเป็นทางการครับ ไอ้ที่สั่งบน Facebook เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นลายลักษณ์ ไอ้ อัก ที่ ษ สั่งบ ร น Facebook นี่คือเพราะว่าเมื่อวานโดนด่าไงกระทรวงพลังงาน ใช่เพราะฉะนั้น ว่านั่งอยู่ทำอะไรอะไรเงี้ยทุกคนบนโซเชียลออกไปหมดแล้วว่าพอเกิดสงคราม2-3 วันเนี่ยปรากฏว่ากระทรวงพลังงานยังไม่ออกมาตรการอะไรเลย ก็เลยโดนด่าก็เลยเอามาออกเพจวันนี้ ออกไว้ก่อน ออกไว้ เพจไว้ก่อน แต่ประเด็นคือท่านรัฐมนตรีเพจรัฐมนตรีว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่รองปลัดกระทรวงพลังงานบอกไม่นะเรายังไม่ได้ระงับ ใช่ ก็นี่ไง เพราะฉะนั้น ผมเลยสับสนกับข่าวสาร ก็ มาก หน้างานเนี่ยมันยังไม่ระงับ บนเพจระงับก็ระงับบนเพจระงับยังไงก็ได้นะครับ แต่ไม่มีผลต่อการไม่ส่งหน้างานยังส่งกันอยู่ เพราะฉะนั้นประเทศเราจริง ๆ ไม่ได้ใหญ่นะคือจากกระทรวงพลังงานไปมุกดาหารเนี่ยนะขับรถวันเดียวก็ถึง แต่คำสั่งอย่างเป็นทางการบ้านเรามันช้า ซึ่งไม่รู้ช้าเพราะอะไรเกรงใจคนที่เขาได้ประโยชน์จากการส่งหรือเปล่า ส่งอีเมลก็ได้ไหมเสแม โอ้ ว อันนี้สะท้อนถึงความอะไรภาวะการนำของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันหมดแรงเลยนะ แสดงว่าฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงตามนโยบายเลย มันเลยต้องมามองว่าจะต้องเอาคนไหนไปปรับทัศนคติกันแน่เนี่ย ขนาด ไม่ว่าตัว นั้นเลยเหรอ ไม่ว่าตัวรัฐมนตรีหรือตัวจริง ๆ รองปลัดนะแต่เขาเซ็นในนามปลัดนะ เพราะเขาเหมือนปฏิบัติราชการแทนถูกต้อง ใช่ ไหมเราก็ต้องดูให้ตัวผู้บัญชาบอกอย่างนี้ แต่ตัวผู้ปฏิบัติบอกเฮ้ยยังไม่ใช่เนี่ยแต่ในความเป็นจริงก็แบบทั้งที่ดรว่าที่ธิโรจน์ว่า จริง ๆ ในพื้นที่มันยังส่งกันอีลุงตุงนางอุตลุดรถเป็นยาวแถวยาวเหยียดเลย ชาวบ้านก็ถึงงงว่าเอ้ยตอนนี้แสดงว่าภาวะการนำของรัฐบาลก็มีปัญหา มีปัญหา นะครับไอ้ผู้ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติใช่ไหมถ้าเป็นมีอำนาจเบ็ดเสร็จจริงเนี่ยถ้าไอ้รองปลัดออกคำสั่งแบบเนี้ยมันต้องออกคำสั่งสำนักนายกเอาไว้รองปลัดไปอยู่สำนักนายกเลย ใช่แล้วแม้ ใช่ไหม กระทั่ง แต่อันเนี้ยแบบติโรจน์ว่าไงแล้วยังไงอ่ะมันอยู่บนเพจเนี่ยทางราชการมันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังสื มันต้องลายลักษณ์อักษร และปัจจุบันนี้ลายลักษณ์อักษรของหนังสือราชการตาคุดเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ ยังไม่มีเลยจริงๆเพราะฉะนั้นการปฏิบัติการของบรรดาพวกด่านช่องเม็กหรือว่าบรรดาพวกนั้นเขาก็ต้องมีตาคุดอ่ะ ไม่มีอะไรเลย มันต้องออกไปจากวอลลุ่มกลาง เพราะถ้าไม่มีตัวนี้ไปถึงเนี่ยไอ้ตรงด่านเขาบอกผมไป ไม่เป็น จะยึดอะไร ทางการ อ่ะเดี๋ยวผมก็โดนฟ้องอีกนะ ถูก กลายเป็นว่าโดนทุกประกอบการน่ะเล่นงานโดยซ้ำไปว่าอ้าวท่านมาห้ามเอาอะไรมาห้ามผมอ่ะอ้าวเขามีใบอนุญาตถูกต้องเขาจะไปอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะนั่นแหละมันยุ่งไปหมดอะ ใช่ ใช่ คือสถานการณ์แบบนี้เราไม่ค่อยได้เจอถูกต้องไหมฮะที่ว่าเขา ถูก ว่าที่จะเป็นคล้ายๆโอ้โหเขารบกันสงครามแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบโอ้โหไปปิดช่องแคบไม่สามารถที่จะส่งน้ำมันมาได้ เราไม่ได้เจอบ่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆ พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ครั้งแรกไม่ใช่ว่าบ่อย เพราะก่อนหน้านี้เป็นการข่มขู่กันไปมา คือเป็นการวัดดวงอ่ะเป็นการวัดดวงกันระหว่างอิหร่านกับทางอิสราเอลกับประเทศอเมริกา แล้วก็ระหว่างอเมริกากับอิสราเอลแล้วมาอิหร่านแล้วก็ตะวันออกกลางอ่ะคือเขาเรียกว่าต่างคนต่างมีนิวเคลี ยื้อกันไป ยื้อกันไปต่างคนต่างเหมือนแบบคือโยนหินถามทางอ่ะว่าใครจะปล่อยจริงอะไรเงี้ยใครจะของจริงอย่างเงี้ยพอทีเนี้ยของจริงมันเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือผู้นำอิหร่านตายโดยการที่จรวดเขาเสียบลงไปใต้ดินเลยอ่ะ60 เมตรอ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าของจริงแล้ว ตอนนี้ของจริงอีกอันหนึ่งก็คือว่าณเวลานี้เราอ่ะประเทศไทยอ่ะ
เขายังวางเรายังสามารถวางตัวเป็นกลางได้นะตอนเนี้ยเราต้องพยายามเป็นกลางที่สุดอ่ะเพราะว่าไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามประธานสีกับประธานปูตินกับสีจิ้นผิงอ่ะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วให้เลือกข้างนะทีนี้เราจะไปไม่ได้นะไปไม่เป็นแล้วทีเนี้ย ไม่รู้จะไปทางไหน เราต้องเลือกข้างค่ะพอถึงเวลานั้นเราต้องเลือกข้างแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องเลือกพอถึงเวลานั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนปรีโอลิมปิกอ่ะปรีสงครามอ่ะแต่อีกแป๊บหนึ่งถ้าเกิดสงครามจริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ2ประเทศยักษ์ใหญ่นี้ออกโรงตอนนี้กำลังนั่งกินป๊อปคอร์นรออยู่อ่ะ กำลัง สถานการณ์ส คิด งคราม อยู่ ใช่ คุณคิดอยู่ว่าตกลงจะเอายังไง แล้วสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ประเทศเราโดนผลกระทบอ่ะประธานสีก็กระทบอ่ะเพราะประธานสีใช้น้ำมันจากอิหร่านอ่ะ ใช่ครับ เป็นสัดส่วนที่เยอะมากเลยอ่ะประมาณมากกว่าครึ่งของประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นและขณะเดียวกันพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอเมริกาเขาไม่ยอมแล้วอเมริกามันก็กะว่าควบคุมให้ได้อ่ะเพราะว่าสัดส่วนที่จะเอาจากตรงนั้น เพราะว่าเขาได้จากตะวันออกกลางได้จากประเทศซาอุดิอาระเบียได้แค่จำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาจากอิหร่านนี่แหละ ใช่ อิหร่านตอนนี้เป็นประเทศที่มีน้ำมันเยอะที่สุด แต่เขาก็ได้จากเวเนซุเอลาไปแล้วนะ เขาก็จะเอาทุกที่นั่นแหละ เข้าทุกที่นั่นแหละ อาจารย์ศิโรจน์จะเสริ ค่ะ มตรงนี้นิดนึง ไม่ผมยังอยากจะกลับไปพูดเรื่องน้ำมันหน่อยนึงเพราะผมรู้สึกว่า ดีฮะ เรื่องนี้คนไทยเดือดร้อนเยอะนะครับ ค่ะ แล้วก็ผมก็หงุดหงิดนะครับว่าคือวันเนี้ยถ้าถามคนไทยเนี่ยเราต้องไม่ส่งออกน้ำมันแล้ว แล้วนอกจากเราจะต้องไม่ส่งแล้วเนี่ยการให้ต่างชาติข้ามพรมแดนมาเติมน้ำมันในไทยเนี่ยก็ต้องเลิกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ชายแดนเรื่องการส่งน้ำมันเข้าแล้วให้ต่างชาติมาเติมเนี่ยต้องหยุดหมด อันนี้ซีเรียสแล้วนะ ซีเรียสสิครับ ซี ซี เรี เรี ย ย ส สสิครับเพราะว่าหนึ่งก็คือไอ้ตัวเลขที่บอกว่าเรามีน้ำมัน 60 วันเนี่ยนะครับน้ำมันจริงที่มันมีเนี่ยในสต็อกมันแค่ 38 อีก 22 มันเป็นตัวเลขระหว่างนำส่ง กำลังมา ซึ่งไอ้ระหว่างนำส่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างทาง มาไหม มันจะมาไหม มาถึงไหม มันจะมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราเป็นรัฐบาลอย่าไปนับ คือของยังไม่ถึงอย่านับ ใช่ เอาของที่ถึงแล้วมีจริงๆเนี่ยมัน 38 เพราะฉะนั้น 38 รัฐบาลต้องตรงไปตรงมาว่าของอยู่ในสต็อกมี 38 อย่าไปบอกว่ามี 60 อย่าไปบอก เพราะอีก 60เนี่ยมันอีก 22 มันอยู่กลางทะเล มันยังไม่มาเลย มันยังมันมาไม่ถึงต้องให้คนรู้ว่าตอนนี้เรามี 38 มันวันนี้ผมขอร้องรัฐบาลนะครับให้กราบตีนก็ได้นะ ปิดชายแดนนะครับไม่ใช่ปิดชายแดนทุกด้านนะแต่ว่าปิดเรื่องน้ำมันต้องไม่ให้เข้านะครับไม่ให้ออกเลยนะครับคือต่างชาติจะมาเติมน้ำมันในไทยอย่างพม่าแม่สอดเนี่ยต้องไม่ให้แล้วนะครับแล้วน้ำมันที่จะเข้าเขมรเข้าเราวต้องหยุดหมดคืออเมื่อกี้ผมนึกไปนึกมา เรามีปัญหาแบบนี้ตลอดไงตอนที่รบกับเขมรแล้วก็มีการสั่งให้ปิดน้ำมันใช่ไหมไม่ให้มีการส่งน้ำมันออกเขมรเนี่ยก็มีคนไปส่งอ้อมผ่านลาว อ้อมผ่านลาว ไอ้อย่างเงี้ยนะครับศุลกากรชายแดนไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอนะ เคยเจอตอนที่ไทยรบกับเขมรแล้วปิดชายแดน จำได้ไหมครับ แล้วก็มีการแอบส่งน้ำมันการแอบส่งน้ำมันกัน แล้วคนก็รู้หมดว่าคนที่เป็นคนขายน้ำมันเนี่ยคือใคร คือวันนี้เรื่องนี้มันเกิดซ้ำอีกแล้วไง ทุกครั้งที่ประเทศมีปัญหาเรื่องน้ำมันเนี่ยจะต้องมีคนแอบส่งน้ำมันเข้าลาวเข้าเขมรไปพม่าเนี่ยมันไม่จบสักที แต่ อะ ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนกับกัมพูชา ใช่ เพราะตอน มัน นั้ ใหญ่ น กว่า ซัพพลายอุปทานน้ำมันมันยังมีมาตลอด ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ แต่คราวนี้มันกลายเป็นอุปทานน้ำมันตอนนี้เรายังไม่รู้ ใช่ ว่ามันยังไงต่อเลยนะ คือคราวนั้นมันเป็นประเด็นว่าถ้าส่งเหมือนช่วยเขมรฆ่าคนไทย แต่ตอนเนี้ยคุณส่งน้ำมันไปลาวไปอะไรก็ตามแต่เนี่ยประเทศไม่มีน้ำมันใช้อะ เราหมดสต็อกอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับวันนี้เองที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีก็มีแถลงผลการประชุมร่วมกับเอกอัครราชทูตและสำนักงานของกระทรวงการต่างประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับบอกว่ากรณีอิหร่านประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุสรัฐบาลมีมาตรการบริหารจัดการน้ำมันโดยยืนยันว่าประเทศไทยยังมีสำรองเพียงพอไม่ถึงจุดวิกฤตนะครับพร้อมยังบอกว่าอย่าให้ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ อาจารย์รายงานว่าจะยืดเยื้อประมาณ1 เดือนเนี่ยครับถ้าระยะยาวแบบนี้เราห่วงอะไรนะครับ 1 วันก็ห่วงแล้วครับ อันนี้มันเป็นสงคราม แล้วมันมีการทำลายล้างกันนะครับ แล้วก็ในความเป็นประเทศไทยตอนนี้ก็คือก็เนี่ยก็อย่าให้แบบฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงคนทางเนี้ยทั้งในเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยเราทั้งในเรื่องของค่าครองชีพในประเทศไทย ทั้งในเรื่องของการตรึงราคาสินค้า อย่าให้มีการฉวยโอกาส ทั้งในเรื่องของการจัดการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการใช้ในประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเสแมว ครับ ชิวไปไหน ฝนที่ตก ก็ตรงนี้ไง อย่าให้ มันเป็น หาว ผู้เชิงจิตวิทยาไง เออ แต่มันไม่มีตัวบ่งชี้ว่าแล้วไอ้น้ำมันสำรอง ถ้าตรงนี้เป็นปัญหาเราจะเอาจากไหนอ่ะมันต้องบอกได้นะ ว่าจะมาจากที่ไหนอ่ะเหมือนจริงๆเนี่ยตอนที่เรามีปัญหากัมพูชา แล้วเราปิดไม่ส่งกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ขาดนะ เพราะยังสามารถมาจากเพื่อนบ้านเราอะมาเลเซีย สิงคโปร์อะไรส่งไปแทน เพียงแต่ว่าต้นทุนอาจจะสูงขึ้น แต่ไม่ได้ขาด
นะครับ แต่ไอ้ของเรานี่สิ แล้วจะยังไงอ่ะเพราะแบบที่ดร.ติ่งพูดก็จริงนะ ถึงแม้อ่าวเปอร์เซียเนี่ยจีนใช้มากเข้าไปได้ผ่านเฮอร์มุสไปเอา แต่พอไปเอาแต่จะออกมาแล้วยังไงไปเจอกองเรือสหรัฐ ไม่ อยู่ ได้แล้ว อ่ะก็ไม่ได้อีกใช่ไหมแต่ไอ้ของประเทศอื่นจะไปเอาเข้าฮอร์มุสไม่ได้ คือมันติดกับดักกันไปหมดไงแต่มันชัดๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยช่องตัวนี้สำคัญคือประเภทว่าลำดับ 4 ของโลกอะนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไทยมันอาการหนักไงเพราะมันดันไปอยู่ใน เราอยู่ ตลาด ในนั้น ตรงนี้เราอยู่ ตรงเนี้ ตลาดนั้น แล้วตอนเนี้ยที่รัฐบาลเราบอก ชาวบ้านก็จะถามต่อแล้วที่ว่าเราจะมีสำรองจะไปเพิ่มเติมเนี่ยไปเอาที่ไหน หรือต้องไปเอาอ้อมโลกที่แหลมกูโรมาจากแอฟริกานั่นแล้วต้นทุนไปยังไงอะคนละเรื่องเลยนะ จากไอ้ตอนเนี้ย$70ต่อบาร์เรลนะ ไม่ใช่มาอีกที120หรือ100 เท่าตัว ทุกคนบอกเนี่ยถ้ามันเกิน 4 เดือนที่ทำว่าไปเนี่ยมันล่อแหลมมากนะ ที่จะยกไประดับถึง$100 คือถ้าเกิดขยายความต่อจากพี่แมวมันอย่างนี้คือวันนี้เวลาเราคิดถึงเรื่องเมืองไทยเราก็เจอปัญหาแล้วน้ำมันเราไม่พอ นั่นแหละครับ 38ของจริงระหว่างทางอีก นั่นแหละ 22นะครับถ้าถือว่า 22 มาถึงหมดก็โอเคเรียบร้อยแต่ว่ายังไงก็ตามแต่อย่าลืมว่ามันมีโจทย์แทรกซ้อนคือว่าวันนี้อิหร่านเขาพุ่งเป้าโจมตีประเทศที่ร่วมมือกับสหรัฐในการเล่นงานเขาด้วยไงแล้วถ้าเกิดเราดูจุดที่เขาโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บาห์เรนนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่ UAE หมดนะ ซาอุ โอมาน โอมาน ซาอุ นะครับใน2-3 วันนี้จุดที่เขาโจมตีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเขาโฟกัสที่คลังพลังงานล้วน ใช่ครับ อย่างวันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่มีการส่งโดรนกามิกาเซ่ ครับ ไปบอมคลังน้ำมันที่โอมานแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการส่งโดรนไปถล่มโรงกลั่นน้ำมันที่ซาอุ ครับ คือไอ้เรื่องพวกนี้เราเห็นปุ๊บเราก็อาจจะแบบมันเป็นเรื่องซาอุกับโอมานบาห์เรนทะเลาะกับอิหร่านแต่ว่าอย่าลืมว่าแปลว่าในภูมิภาคเองเนี่ยแหล่งผลิตน้ำมันกระทบหมดเพราะฉะนั้นเมื่อแหล่งผลิตน้ำมันกระทบหมดการดึงน้ำมันไม่ส่งออกมันก็จะยิ่งแรงขึ้นได้อีก ครับ ใช่ไหมครับมันไม่ใช่แค่ฮอร์มุสเนี่ยเพราะแหล่งผลิตน้ำมันในประเทศอื่นมันกระทบหมดแล้วไงโรงกลั่นมันกระทบหมดเพราะฉะนั้นในสุดตัวแปรเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ปัญหาเรื่องอิหร่านลบกับอเมริกาอิสราเอลเนี่ยมันแรงมากขึ้นไง อย่างนี้เกิดคำถามคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะของสหรัฐก็บอก ครับ ว่าจริงๆ4-5 สัปดาห์จบได้แล้วแหละ แต่ดูท่าทีไม่น่าจะจบได้เร็วขนาดนี้นะฮะเพราะว่ามีแนวคิดว่าจะส่งทหาร ใช่ ครับ ลงเท้าเข้าไปใน ครับ อิหร่านแล้วนะครับผู้ชมถ้าเกิดสถานการณ์แบบนั้นจริง ๆ มันจะไปจบที่ไหนอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งที่ดร.ติ่งพูดไปก่อนหน้านี้ก็น่าสนใจก็คือว่าท่าทีของรัสเซียกับจีน ตกลง 2 ประเทศยักษ์ใหญ่นี้เขายังไงกันแน่ ซึ่งจีนออกมาบอกนะว่าอยู่เคียงข้างสนับสนุนอิหร่านนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 หรือเปล่า พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์เซียนขจัดคราบ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets กลับมากันต่อนะครับรายการผมพิเทนในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะครับเสแมวแล้วก็ดร.มาริกานะฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูท่าทีของจีนนะกับรัสเซียว่าตกลงเนี่ยจุดยืนของเขาจะยังไงและจะเข้ามาร่วมอยู่ในความขัดแย้งครั้งนี้แล้วมันบานปลายได้หรือเปล่า ตัดภาพมาที่ไทยก่อน เพราะว่านี่คือเรื่องสำคัญอันนี้ปากท้องแหละ directly ของเราเลยนะฮะมันโดยตรงของเราเลยนะจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ค่ะ ทองก็ขึ้น
แล้วปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ก็ ปิด เต็ม ต่างจังหวัดนี่ น้ำมัน ปั๊มปิดนะน้ำมันหมด น้ำมันหมดแล้วก็ ไอ้ที่ รา ชา คาย แดนน่ะติดละ ราคาน้ำมันก็มีการประกาศขึ้นอีก ใช่ แน่นอนถ้าพลังงานมันขึ้นตามมาด้วยสินค้าราคาขึ้นแน่นอน ใช่ กระทรวงต่างๆ ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่เขาเรื่องของน้ำมันเนี่ยผมว่ามีทั้งกระทรวงพลังงาน กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมแน่นอนเพราะต้องใช้พลังงาน อ่า และยังมีการต่างประเทศอีกนะตรง ใช่ เพราะขัดแย้งที่นู่น ใช่หมดทั้งหมดกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดเกษตรด้วยเพราะว่าเกษตรก็ใช้น้ำมันดีเซล นั่นแหละ หนักที่สุดเนี่ยฤดูผลผลิตอ่ะจะกำลังจะเกิดแล้วเนี่ยฝนลงปุ๊บเนี่ยน้ำมันดีเซลต้องมาแล้วอ่ะนั่นคือต้นทุนการผลิตปลูกข้าวปลูกน้ำอะไรต่างๆ ที่จะส่งออกเนี่ยหมดเลยน่ะ นั่นหมายความว่าทุกอย่างจะกระทบ ทุก หมด อย่างหมดทุกอย่างหมดเลย จะพิสูจน์ฝีมือละ แล้วก็ใช่อาจาร ฝี ย์ มือรัฐมนตรีอะจริงไหมดรติ่ง ซุปเปอร์จีเนี่ยแหละที่เรียกว่าซุปเปอร์จีเนี่ยคราวนี้เจอของจ ที ริง นี้ แล้ว จะเป็นซุปเปอร์จริงหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละ จะเละหรือว่าจะเป็นซุ เดี๋ย ป ว เป ก่ อ อน ร์ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอาจจะแบบเป็นโจมตีรัฐบาล ไม่ได้โจมตี นี่คือ หมาย แบบ ความว่า ผมว่า มันเป็น โจ ข้อ ทย์ เท็จจริง โจทย์มันยากจริง โจทย์มัน ใช่ไหมครับ ยาก หนึ่ง อ่า น้ำมันมัน อาจารย์ศิโรจน์ น้ำมันมันแพงขึ้นจริงนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะแพงขึ้นยาวด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลคือถ้าฟังคำแถลงคุณอนุทินเนี่ยนะครับยังไม่มีความชัดเจน เอาแค่ไม่ให้น้ำมันออกนอกประเทศยังไม่ค่อยชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นผมว่าคุณสุภจีคราวนี้จะเจอโจทย์ยากจริงแล้วนะครับแล้วเป็นโจทย์ยากที่สุดตั้งแต่แกเป็นรัฐมนตรีด้วยนะที่เรียกว่าซุปเปอร์จีเนี่ยเจอเรื่องมะพร้าว2 บาทไปนี่ก็ปอแป้แล้วนะใช่ไหมครับมะพร้าวแพงก็ใช้วิธีแจกมะพร้าวในห้องประชุมอย่างเงี้ยก็ปอแป้แล้วแต่ว่าวันนี้เจอของแข็งจริงว่าจะแก้ยังไงนะครับเพราะมันเป็นโจทย์ทั้งโลกแล้วมันไม่ใช่เป็นโจทย์แค่โจทย์ระดับประเทศนะมันเป็นโจทย์ทั้งโลกว่าหนึ่ง ทั้งโลก น้ำมันที่เรามีมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว2นะครับแหล่งผลิตเองเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการแย่งน้ำมันกันเพราะว่าตะวันออกกลางนะครับโอมานโดนโจมตีซาอุดโดนโจมตีบาห์เรนโดนโจมตีเขาก็จะยิ่งกักน้ำมันของเขามากขึ้นไปอีกเพราะเขาก็โดนโจมตีแล้วเหมือนกันมันเป็นปัญหาซ้อนปัญหาแล้วไงซึ่งคุณ จะวัดฝีมือเลย วัดเลยแล้วโจทย์ยากนะครับแต่รัฐบาลต้องแก้ไม่ใช่อ้างว่าโจทย์ยากแก้ไม่ได้อย่าว่าคนอื่นก็แก้ไม่ได้นะครับวันนี้จะรู้แล้วซุปเปอร์จีมีจริงหรือว่าไม่ใช่ซุปเปอร์จี คือหมายความว่ามัน ตอนนี้ แพงเนี่ยนะแต่มันไม่ขาดก็ยังโอเคจริงไหมดรติ่ง ใช่ เอาละราคาต้องขึ้นแต่ไม่ขาดไอ้ของเรากลัวจะเป็นอย่างนี้ดิราคาก็แพงแต่ดันไม่มีของอีก อันนั้นยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ยิ่งหนักเข้าไป ยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ดร ตอนนี้ มริกา ถ้าฟังจากทางสภาอุตสาหกรรมที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือว่าณเวลานี้ต้องวางแผนรองรับเนี่ยก็คือว่าต้องดึงพลังงานทดแทนออกมาใช้แล้ว แล้วก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าผลักดันสนับสนุนพลังงานทดแทนอย่างหนักมากในอุตสาหกรรมต่างๆ แล้ว อันนี้ที่หนึ่งซึ่งวันนี้ถ้าเกิดฟังจากการประชุมของคณะรัฐมนตรีภาวะฉุกเฉินเนี่ยมาตรการเขายังหน่อมแนมอยู่เลย มาตรการมันเป็นมาตรการเหมือนภาวะวิกฤตแบบของแพงธรรมดา แต่ว่าเนี่ยคือภาวะเขาเรียกว่าปรีจะสงครามโลกอ่ะแล้วภาวะขาดแคลนน้ำมันคือภาวะใหญ่มาก ดังนั้นก็คือมาตรการมันต้องเด็ดขาดอย่างที่บอกอ่ะที่อาจารย์ศิโรจน์บอกว่ามาตรการเด็ดขาดเรื่องปิดเรื่องอะไรมันยังไม่ชัด ทีนี้อันที่สองก็คือมาตรการที่จะต้องให้ประชาชนให้ความร่วมมือภาคเอกชนมันต้องออกมาแล้วนะคะ อย่างเช่น วางแผนว่าผ่านจากสัปดาห์นี้ไปถ้าเกิดเหตุการณ์มันยังไม่ทุเลาเบาบางและหนักขึ้นเรื่อยๆมาตรการต่อไปในสัปดาห์ที่2จะเป็นอย่างไรสัปดาห์ที่3จะต้องเป็นมาตรการอะไร มาตรการในการที่จะ work from home จะเกิดขึ้นหรือยังมาตรการในการวางแผนว่าเดือนหน้าเนี่ยนะแล้วก็เรื่องการเรียนอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่เมืองต้องวางแผนอันที่3ก็คือว่ากรณีของการที่ว่าจะต้องมาตรการที่รองรับเรื่องภาคเกษตรอ่ะที่ต้องใช้ดีเซลอ่ะเปลี่ยนจากดีเซลแล้วเขาต้องไปใช้อะไร แล้วราคาพลังงานทดแทนเนี่ยปกติมันแพงกว่าเข้าใจป่ะเพราะตอนนี้จะให้มันถูกกว่าได้ไงปกติพลังงานทดแทนคุณไปดูดิ ใช่มัน ไปเติม แพงกว่า ดีเซลแพงกว่า แล้วทีนี้มันคุณจะทำให้สิ่งที่แพงกว่าเขาก็ไม่ใช้ ทีนี้พอวิกฤตที่มันจะแพงอยู่ไหมต่อไปจากนั้นปุ๊บก็จะต้องมาวางแผนรองรับเรื่องที่เกี่ยวกับการภาคอุตสาหกรรมที่จะต้องใช้อะไรทดแทน คือมาตรการพวกนี้ต้องเป็นการที่หนักหน่วงหนักแน่น แล้วก็จัดงบประมาณที่จะรองรับงบประมาณในการที่รัฐบาลเนี่ยกำลังจะไม่ว่าจะเป็นรักษาการหรือจะเป็นรัฐบาลจริงในอนาคตเร็วๆนี้ คุณต้องมีงบประมาณก้อนใหญ่เลยนะปกติคุณต้องมีงบประมาณเอาไปแจกตามที่คุณหาเสียงใช่ไหมแต่งบเหล่านั้นเนี่ยจะต้องขูดออกมากองไว้เพื่อรองรับ ปรับแผน จุดนี้ปรับแผนอย่างไร คุณต้องปรับแผนแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไปใช้ตามแผนเลือกตั้งแล้ว ปรับแผนใช้งบประมาณอย่างมีคุณธรรมแล้ว ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลย ต้องทำถ้าไม่ทำอ่ะมันก็เหมือนกับกรณีเราไปเจอโรคระบาดอ่ะแล้วฉุกเฉินอ่ะคว้าไม่ได้คนตายอ่ะมันเหมือนกันอ่ะอันนี้อ่ะเรายังรู้นะว่ามีสงครามแต่ตอนโรคระบาดเนี่ยโรคมันมาปุ๊บปึ้ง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 มันไปเลย ไปเลย แต่ว่าเราก็ยังตั้งรับในการที่จะวางแผนแต่ว่าคนมันตายแหละตายไปแล้วนะแต่อันเนี้ยเมื่อเราเห็นน่ะเราจะประมาทไม่ได้ ต้องออกมาเป็นชุดวางแผน ใช่ค่ะ ว่า 1 2 3 4 เป็นยังไง สเต็ปแรก สเต็ป2 สเต็ป3 สเต็ป4 ใช่ค่ะ ให้มันชัดไปเลย ชัดเลยค่ะ แล้วจะได้รองรับ ใช่ค่ะ แล้วจะต้องคิดในภาพที่
หนักหน่วงที่สุด ถูกต้องค่ะ ถูกไหมฮะ แล้วขณะเดียวกันความร่วมมือประชาชนก็คือว่าประชาชนเนี่ยถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ แล้วก็มีโลจิสติกเยอะอะไรต่างๆเขาจะได้วางแผนบางคนมีบ้านที่ 2 ที่ 3 อยู่ที่อื่นเงี้ยเขาจะได้ออกไปอยู่พะเยาออกไปอยู่เขาใหญ่ ออกไปอยู่ในที่ไปกินผักริมรั้วเขาจะได้วางแผนนะคะโคกหนองนาที่เขาจะต้องทำพอเพียงที่เขาจะต้องมีลดการปริมาณการใช้น้ำมันต้องอย่างไรลดการใช้มอเตอร์ไซค์ไปตลาดเขาต้องเริ่มแล้วเพราะฉะนั้นมาตรการพวกนี้จะบอกให้ประชาชนใจเย็นๆ มันไม่เป็นการ ไม่ ไม่ ได้ เป็นตื่นตระหนกก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์ศิโรจน์มันไม่ได้ตื่นตระหนกเกินไปใช่ไหม ตอนนี้ประชาชนเนี่ยนะรับรู้สถานการณ์โลกเนี่ยนะคะมากกว่าและเข้าใจสถานการณ์โลกมากกว่าสิ่งที่ครม.กำลังจะมาเบรกเขาห้ามตื่นตระหนกนะข้อมูลข่าวสารนะลองโซเชียลลิสติ้งดูสิมันไปไกลแล้วการรับรู้อ่ะ อาจารย์ศิโรจน์ผมถามนี้ก่อนว่ารัฐบาลควรจะออกมาประกาศเลยไหมว่าสเต็ป1 2 3 4ควรจะเป็นยังไงให้แล้วจะต้องออกมาประกาศแบบบนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่บอกเอ้ยยังสบายแล้วให้เราอยู่ในโลกของความฟุ้งอ่ะนึกออกไหมช่วงแลเวนเดอร์มันควรจะเป็นยังไง คือรัฐบาลต้องบาลานซ์2เรื่องนะครับเรื่องที่1คืออย่าให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุ คือรัฐบาลก็ต้องทำเพราะถ้าประชาชนตื่นตระหนกเนี่ยมันก็จะทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าจะไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุรัฐบาลก็ต้องชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะผมว่าถ้าเกิดมาตรการที่เร่งด่วนที่รัฐบาลควรจะมีเนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องประกาศว่า38 วันอันตรายเนี่ยคืออะไรเพราะอย่าไปพูดเรื่อง60 วันนะครับ60 วันคือน้ำมันเชิงบัญชีนะครับแต่น้ำมันที่มันมีในสต็อกมันแค่38 22อันนี้เป็นตัวเลขทางบัญชีนะครับซึ่งผมว่าไม่ควรไปโฟกัสตรงนั้นต้องให้คนใช้ชัดว่าตอนนี้เรามีของสต็อก38 วันแล้วมาตรการทั้งหมดต้องหาทางว่า38 วันจะยืดเป็น48 วันยังไงยืดเป็น46 วันยังไงยืดเป็น50 วันยังไงต้องยืดนะครับแล้วก็เรื่องของการหันไปใช้พลังงานทางเลือกเนี่ยเป็นทิศทางที่ควรจะเป็นมานานแล้ว แต่ว่าบ้านเราไม่ทำไงครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีพลังงานสำรองเยอะมากนะครับเพราะเขาค่อยๆพัฒนาการพึ่งพิงพลังงานทางเลือก และลดการพึ่งพิงพลังงานจากฟอสซิลส่วนบ้านเราเนี่ยไม่ใช่นะครับธุรกิจพลังงานใหญ่ที่สุดในบ้านเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ based on fossil energy คือธุรกิจน้ำมันเพราะฉะนั้นการพัฒนาพลังงานทางเลือกในบ้านเราเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครยอมทำดังนั้นถ้าวันนี้อยู่ดีรัฐบาลประกาศปุ๊บว่าเราจะเร่งพัฒนาทางพลังงานทางเลือกผมต้องเตือนคนไทยว่าเดี๋ยวมุกนี้มาแน่ ถ้ารัฐบาลประกาศแบบนี้คุณอย่าไปเชื่อนะครับเพราะเรื่องนี้มัน38 วันมันไม่เสร็จคุณจะไปเสร็จพลังงานทางเลือก38 วันได้ยังไงแค่สร้างตึกแถว38 วันคุณยังสร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลประกาศว่าจะเร่งพัฒนาพลังงานทางเลือกแปลว่ารัฐบาลไม่มีแผนระยะสั้นวันนี้รัฐบาลต้องประกาศมาสเตอร์แผนระยะสั้นว่า38 วันอันตรายเนี่ยจะทำอะไรนะครับผมว่าอาจจะต้องคิดถึงขั้นแบบจะลดบางยุคเนี่ยนะครับตอนผมเด็กๆเราเคยเจอบางช่วงที่ทีวีต้องหยุดออกอากาศ6 โมงถึง 2 ทุ่มห้างปิดเร็วเหมือนช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องให้คนไทยเตรียมใจว่าจะเจอมาตรการแบบนี้เพราะประเทศที่มีน้ำมันสต็อกของจริงๆ38เนี่ยมันนิดเดียวเองนะอาจารย์ศิโรจน์ด้วยความเคารพบางคนอาจจะมองดูรายการเลยแล้วบอกเฮ้ยมันเวอร์ขนาดนั้นเหรอมันต้องถึงขนาดแบบว่าไปถึงยุคที่แบบว่าเปิดไม่ผมอาจจะต้องเตรียมใจไว้ก่อนมาตรการพวกนี้เผื่อไว้ถ้าไม่ทำไม่เป็นไรแต่อาจจะต้องให้คนเผื่อใจไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลเนี่ยคนจะใช้เต็มที่ตอนนี้เวลาคนไปซื้อน้ำมันตุนเนี่ยเขาทำบนแอสซัมชันว่าเขาจะใช้เต็มที่เหมือนเดิมทุกคนไม่ใช่ชีวิตปกติเหมือนเดิมแหละเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งรัฐบาลจะต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าวันนี้ของที่เราสต็อกมันมีแค่38นะครับเมื่อมีแค่38ไอ้โมเดลบอกว่าจะแก้ระยะยาวประเภทพัฒนาพลังงานทางเลือกพูดไปไม่มีความหมายอย่าเคลิ้มอย่าฟังรัฐบาลเวลาปล่อยมุกพวกนี้เพราะว่าคุณไม่สามารถพัฒนาพลังงานทางเลือกใน38 วันได้นะครับไอ้หลุมหน้าถนน3 เสนจะปีนึงยังแก้ไม่ได้เลยจะพลังงานทางเลือกมันมีเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีมาตรการระยะสั้นที่เข้มมากด้วยอย่างนี้ถ้าบอกว่า38 วันนะสิแมวนั่นหมายความว่าถ้ามีแผนการออกมาภายในวัน2 วัน 3 วันที่ออกมาชัดเจนว่าจาก38เนี่ยเรายืดให้เป็น48นะอันนี้คือแผนแล้วแล้วจะทำยังไงจาก38เป็น48ก็ต้องบอกเป็นชัดเจนแล้วว่าการบริหารสภาวะวิกฤตเนี่ยมันจะต้องมีซีนาริโอฉากทัศน์แบบที่ดร.ติ่งพูดให้เห็นว่าสัปดาห์นี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้จะยังไงสัปดาห์ที่2เป็นอย่างนี้จะเพิ่มมาตรการยังไง3ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญฉะนั้นไอ้การรีพอร์ตสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยจริงๆที่การมอนิเตอร์สถานการณ์เนี่ยฝ่ายรัฐเนี่ยนะจะต้องมอนิเตอร์ตลอดแล้วเป็นข่าวนะสามารถไปทำผสมร่วมกับภาคเอกชนก็ได้ที่เขาสื่อสารกันเนี่ยแต่ที่ดร.ติ่งว่าประชาชนจะได้รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆและเราจากสถานการณ์ตรงเนี้ยรัฐก็บอกว่าเอ้ยเห็นไหมที่ประเมินมันมาอย่างนี้ละมาอย่างนี้ละฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันเข้มสัปดาห์หน้ามันก็ชัดเจนไง
ตอนเนี้ยประชาชนเนี่ยตอนนี้มันฟังสื่อเนี่ยไม่รู้กี่ช่องนะซึ่งมันทั้งตรงและไม่ตรง เพราะเราต้องยอมรับไอ้คราวเนี้ยสงครามคราวเนี้ยเฮ้ยมันจะยกระดับแบบไหน เพราะอะไรเพราะมันเป็นสงครามที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ผสมการปฏิบัติการข่าวสารครับเป็นสงครามลูกผสมสงครามไฮบริดเหมือนที่เราเนี่ยแม้กระทั่งไอเนี่ยปิดด่านเฮ้ยช่องเฮอร์มุสไอ้ฝ่ายสหรัฐก็บอกเฮ้ยเข้าได้ไอ้ฝ่ายอิหร่านบอกเข้าไม่ได้แล้วมันยังไงอ่ะใช่ไหมเพราะมันจะถูกลวงอยู่ตลอดเวลานั้นข่าวเนี่ยแต่ถ้ามันมีช่องหลักที่รัฐบาลยืนยันว่ามีความแม่นตรงสถานการณ์ต้องทุกวันเลยนะตั้งแต่แบบนี้ไปนะและรัฐบาลเนี่ยสามารถไปร่วมมือกับช่องเอกชนนี่แหละที่เขามีนักจัดที่มันดูเข้าท่านะก็ไปเรื่อยคนก็จะได้เฮ้ยถ้าอยากจะฟังแม่นๆเนี่ยต้องตรงนี้เพราะจากความแม่นตรงเนี้ยมันจะเห็นมาตรการที่รัฐบาลจะบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องมีมาตรการอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงสภาพข้อเท็จจริงหมายความว่าสถานภาพเราอย่างนี้เว้ยแล้วมาเจอสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องออกมาตรการอย่างเงี้ยพี่ยืนยันนะไอ้การสื่อสารสถานการณ์อันเนี้ยต้องรายวันนะ ไม่ได้ตื่นตัวหนกเกินไปใช่ไหม เพราะปัจจุบันเนี้ยบางช่องเขาจะชัดเจนนะเขาจะภาคเช้าแล้วก็ภาคเย็นใช่ไหมคือเย็นก็หมายความว่าตอนคืนเนี่ยมันมีโจมตีที่ไหนอะที่ไหนมันมีจริงไหมจริงไล่มาหายเงี้ยไปเย็นโผล่มาอีกอันเนี้ยจำเป็นมากเพราะว่าจะได้เห็นน้ำหนักว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วไม่งั้นประชาชนมันฟังไม่รู้กี่ช่องอะแล้วมันก็ไม่รู้นะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังบอกเลยว่าคนเบอร์ 2ของฝ่ายอิหร่านเนี่ยโผล่มาแล้วบอกถูกฆ่าตาย3-4 โลกแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันนะว่าไอ้เนี่ยมันตายจริงไม่จริงเพราะผู้นำสูงสุดพอโดนสังหารเสร็จ ถู ปุ๊ กต้อง ปึ้งเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าตั้งขึ้นมา มีมือสองแล้วก็บอกว่า มือ ทุก สอง โดน ไม่ ไปแล้ว กี่ชั่วโมงก็โดนสังหารอีก แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่มีข่าวออกมายืนยันจากฝ่ายอิหร่านเหมือนกันทุกคนก็แล้วจริงๆมันตายไม่ได้พี่แมวพี่เนี่ยถูกถามมาทั้งวันเลยนะแล้วตายไหมมันตายไหมแล้วข่าวเบอร์ 2ตายเนี่ยแม้กระทั่งข่าวจากตะวันตกก็ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเป็นการอ้างแหล่งข่าว ซึ่งไม่มีตัวเลขไม่มีทางการยืนยันได้ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ชิล่าเองก็รายงานแล้วก็ข่าวทางสำนักรัสเซียก็รายงานว่าฝั่งของทหารอเมริกาตายเป็นเบือละ500-600แล้วอะแต่อเมริกาบอกว่าตาย 3 คน ตาย3 คน ล่าสุดบอก6 นาย 6 นายแล้ว แต่อาจารย์ศิลาไม่ได้มีตัวเลข600น่าจะเป็นที่อื่นอาจารย์ศิลาไม่มีตัวเลขนี้ สำนักข่าวของ น่าจะที่อื่นนะครับแต่อาจารย์ศิลาไม่ ก็มีตัวเลข500-600แล้ว6 นายแต่อเมริกาบอกว่า 6 นายเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ฮะเพิ่มเติมนิดนึงอิหร่านประกาศนะฮะพร้อมรบนะฮะเมื่อวานนี้เวลาประมาณสัก1 ทุ่มนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงสูงสุดของอิหร่านนะครับนายอาลีลาริจานีโพสต์ข้อความลง X นะฮะนี่ฮะมีข้อความบอกว่าอิหร่านแตกต่างจากสหรัฐอเมริกาตรงที่เตรียมพร้อมแล้วสำหรับสงครามระยะยาวนั่นหมายความว่าเขาบอกว่าผมไปฮะยาวอยู่แล้วครับนี่ฮะ unlike the United States has prepared itself for a long war เนี่ยอิหร่านเขาพูดอย่างเงี้ย ไปยาวๆ ผมเตรียมไปยาวๆส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการโพสต์ใน Truth Social เป็นช่องทางโซเชียลมีเดียของแกนะฮะ Truth Social บอกว่าเรามีคลังอาวุธสำรองแบบไม่จำกัด เราสามารถทำสงครามไปได้ตลอดการใช้คำนี้นะฮะและจะชนะอย่างขาดลอยด้วยอาวุธที่เรามีนั่นหมายความว่าจากสองฝั่งออกมาแบบนี้จะยืดยาวใช่หรือไม่และท่าทีของจีนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอพูดแล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะหวังอี้ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็มีการแจ้งกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนะครับโทรศัพท์เลยนะฮะโทรไปบอกว่าปักกิ่งให้ความสำคัญกับมิตรภาพอันยาวนานระหว่างจีนและอิหร่านสนับสนุนอิหร่านในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์อันชอบธรรมของตนโดยจีนเรียกร้องให้สหรัฐและอิสราเอลยุติปฏิบัติการทางทหารโดยทันทีและนายหวังอี้ยังมีการโทรศัพท์หารัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสอีกด้วยนะครับมีการพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าโลกกำลังถอยกลับสู่กฎแห่งป่า Law of Jungle จีนออกตัวสนับสนุนอิหร่านในการปกป้องอธิปไตยแบบนี้อันนี้คือปูตินยังไม่มีอะไรมานะฮะเดี๋ยวจะมีความน่าสนใจแต่จีนออกท่าทีแบบนี้ทั้ง3ท่านคิดว่าอันเนี้ยจีนจะเข้ามาร่วมปกป้องอธิปไตยในรูปแบบไหนความหมายคือส่งกำลังไปช่วยหรืออย่างไรอันนี้น่าวิเคราะห์นะครับแล้วถ้าเป็นการส่งกำลังไปจริงอันนี้มันจะเป็นสงครามโลกแล้วใช่ไหมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังการวิเคราะห์ครับจากอำเภอฝาง
จังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้ม น้อง สาย ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับ รายการโถไม่เถียงนะครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับ 3 ท่านครบนะฮะ ดรมาริกานะครับ อาจารย์ศิโรจน์และแน่นอนนะฮะ เสแมวนะครับ พูดคุยกันต่อเลยนะฮะ ผมอธิบายไว้คร่าวๆแล้วนะครับ ว่าทางอิหร่านก็บอกว่าเขาจะอยู่ในการรบเนี่ยแบบยาวนาน ไม่เหมือนสหรัฐอเมริกานะครับ เราจะลบแบบนานๆ เราเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาประกาศในทูตโซเชียลก็บอกชัดเจนบอกเรามีคลังอาวุธที่สามารถที่จะทำการรบได้ตลอดกาลนะครับ จีนเองก็บอกเรายืนเคียงข้างอิหร่าน ปกป้องอธิปไตยเสแมวคำถามแบบง่ายๆมันจะบานไปสู่สงครามโลกไหมครับ คือหมายความว่ามันจะบานปลายไหมจริงๆ ทุกคนไม่ประสงค์ให้บานปลายหรอกนะครับฉะนั้นยังเชื่อว่ายังเป็นการยุทธแบบจำกัดนะและไอ้แบบที่บอกว่าสหรัฐต้องการปิดจบเร็ว เราเปรียบเทียบก็รัสเซียยูเครนเป็นไงบอกว่าปิดจบ3 เดือนรัสเซียใหญ่โตโหมลานกว่ายูเครนขนาดไหนนี่4 ปีแล้วนะเท่ากับ4 ปีแล้วครบ4 ปีแล้วยังไม่จบเลยถ้าสงครามยืดเยื้อเมื่อไหร่เนี่ยนะคำตอบมันจะจบที่ว่าไม่รู้ใครชนะด้วยนะไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะด้วยแล้วก็ซากันไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยสหรัฐจะปิดจบได้เนี่ยมันต้องกำลังภาคพื้นไอ้ตอนนี้ยิงกันไปยิงกันมากลางอากาศก็เหมือนทำลายตึกทำอะไรต่างๆไปได้จริงแต่การปิดจบต้องภาคพื้นตอนนี้สหรัฐจริงๆเนี่ยชัดเจนเป้าประสงค์เนี่ยคือต้องการเปลี่ยนระบอบการปกครองในมุมของเสแมว100%ไม่แต่ในมุมของพี่หรอกทุกคนเข้าใจตรงกันทำต้องการเปลี่ยนการปกครองแต่จะเปลี่ยนได้ก็จัดการไอ้ผู้นำคนเดิมไงมันต้องเอาไอ้ผู้นำคนนั้นออกไปไงใช่ไหมแล้วก็หาคนใหม่มาแทนแต่สหรัฐก็ประเมินจากการลุกคือที่มันมีจลาจลในอิหร่านก็มั่นใจว่าเดี๋ยวเราปิดให้แล้วก็ไอ้ลุกคือก็เข้ามาเสียบนั่นคือสิ่งที่เขาคิดถูกต้องแต่เพราะว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยปิดให้แล้วไอ้ปัจจัยภายในที่จะลุกคือมันมาไม่ถึงมันเฉยไงมันมีลุกคือข้างนอกนะคนรุ่นใหม่อิหร่านที่อยู่ข้างนอกลุกคือแต่ไอ้ข้างในที่ว่าจะลุกมันไม่มีบางส่วนมันมีบางส่วนและพลังไม่พอแต่ปรากฏว่าของเดิมเนี่ยกลับมีช่วงต่อได้ตลอด2ไปไม่สามารถและมีกระบวนการที่ยังแข็งแรงที่จะต่อตรงนี้ล่ะมันเลยเกิดภาวะเหมือนจริงๆเนี่ยผิดคาดบรรลุภารกิจแต่ไม่ไปเป็นตามวัตถุประสงค์
คือเปิดได้แต่ปิดไม่จบ แต่ตอนนี้พอถามว่าแล้วเรื่องจะกำลังจะมาล่ะบทเรียนมาแล้วนี่ เราเห็นคำตอบมาตลอดอะไม่ว่าจะอิรักจริงไหมไม่ว่าจะอัฟกานิสถานอะสุดท้ายจบเพหมดนะสหรัฐที่เอากำลังพลไปเพราะว่าคนอเมริกันนั่นแหละจะมาเริ่มคัดค้านเอาลูกไปตายเหรอ ใช่ ทำผสมภาษีอะไรต่างๆมันจะกลับไปหลอบเดิมซึ่งพี่เชื่อว่าสุดท้ายก็ไม่กลับไปแล้วจากภูมิประเทศตรงนี้นะแล้วมันจะเอากำลังไปยังไงอะผ่านทางไหนอะทางทะเลไปขึ้นเหรออ้าวก็ไม่ได้ทางบกทางบกก็ต้องไปผ่านซาอุไปผ่านอิรักแล้วเอากำลังผ่านไปได้เหรอมันอธิปไตยยุ่งไปหมด ขนาดตอนเนี้ยไอ้ประเทศอ่าวเนี่ยนะคือจริงๆเนี่ยที่หมายความอิหร่านเขาตึ้งไปเนี่ยที่มีฐานทัพของสหรัฐในประเทศอ่าวเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่าเขามีบัญชีเป้าหมายไว้หมดนะให้ประเทศเหล่านี้ว่าเฮ้ยเขาไปจัดการเป้าหมายของสหรัฐนะแต่เขาก็ชี้เห็นว่าเขามี เข้าไปถึง อาวุธเขาเนี่ยลงได้ทุกคนนะงั้นอย่าแหลมมานะเท่านั้นเองที่เขายิงไปตรงเนี้ยฉะนั้นคิดหนักแม้กระทั่งตอนเนี้ยไอ้ที่ริยาดใช่ไหมของสหรัฐเนี่ยโดนไปเนี่ยตึ้มซาอุดียังเฉยๆเลยยังไม่กล้าที่จะไปตอบโต้อะไรนะเพราะจริงๆก็กลัวลามจริงๆซาอุดีได้เปรียบกับเพื่อนละเอาละมีปัญหาอ่าวเปอร์เซียให้เดี๋ยวไปออกทะเลแดงแต่ไอ้ทะเลแดงเนี่ยไอ้ฮูตีเริ่มอาละวาดอีกแล้วถ้าเกิดออกไม่ได้ทั้งคู่ตัวเองก็เสียรายได้เรื่องน้ำมันเหมือนกันนะมันเสียด้วยกันทั้งหมดอ่ะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นภาวะเรียกว่าผะอืดผะอมแต่ว่าเราต้องฟังหูไว้หูสถานการณ์ตลอดอะว่าตรงเนี้ยพี่ถึงบอกไอ้ข่าวสารของเรานี่สำคัญมากเพราะไม่งั้นแล้วคนมันจะแล้วจริงๆมันยังไงจริงๆมันยังไงเนี่ยฝ่ายที่จะทำธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรก็ติดกับดักไปหมดใช่ ก่อนที่จะไปที่อาจารย์สุรนิดเนี่ย ใช่ สั้น ครับ ๆในมุมของสื่อแมวคือ ครับ ถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับสหรัฐจริงๆต้องการจบให้เร็วที่สุดถูกต้องไหมครับ เป้าหมายจริงๆต้องการจบเลยจริงๆเนี่ยเดิมที่คิดไว้เนี่ยคิดว่า7 วันแล้วมันจะจบด้วยซ้ำไปหมายความว่าพอปิดผู้นำได้ปั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลุก ข้างใน คือแล้วปิด ลุกคือคือเย่แล้วก็ ตอนนี้ก็เลยต้อง เอาคน ให้4 สัปดาห์ใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยพี่ยังยืนยันนะต้องหาทางลงอยู่ดีอะแต่หาทางลงก็บอกว่าอ่ะก็ทำให้แล้วไงจัดการปิดผู้นำแล้วก็เป็นเรื่องข้างในอะอยาก ก็ เป ไป ลี่ย จั น ดการเอาเอง อยากเปลี่ยนคุณก็ไปเปลี่ยนเอาเอง เปลี่ยนสิ อันนี้ผมจบภารกิจแล้วจบ อาจารย์ศิวะ คือถ้าถามคำถามเมื่อกี้มันคือ มาแล้วอิสราเอล เอาอะไรนะครับ เราแซว อิสราเอลมาแล้ว เราแซวทางนู้นรู้สึกมันกระทบมาทางนี้เหรอฉากเชือกเราสั่นเลยเหรอ ทางโน้นมาทางนี้เลย ขออภัยครับคุณผู้ชมพอดีฉากมีอุบิเหตุเล็กน้อยไปต่อ แต่เมื่อกี้คือคำถามเรื่องสงครามโลกครั้งที่ ครับ 3นะครับคือสงครามโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ 1 หรือครั้งที่2เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะมหาอำนาจเป็นขี้หน้ากัน แต่มันต้องเกิดจากการที่มหาอำนาจพร้อมจะรบกันด้วย ครับ นะครับซึ่งผมคิดว่ามหาอำนาจในปัจจุบันเนี่ยนะครับมหาอำนาจหลักคือสหรัฐอเมริกา รัสเซียจีนนะครับถ้าจะเกิดสงครามโลกมันก็ต้องเกิดในเหตุการณ์ที่รัสเซียกับจีนเนี่ยพร้อมจะรบกับอเมริกาผ่านการทำสงครามตัวแทนในตะวันออกกลาง Proxy war ใช่ มันต้องเป็นโมเดลแบบนั้นใช่ไหมสงครามโลกมันจะไม่มีทางเกิดถ้ารัสเซียจีนไม่มีเรื่องกัน ถ้ามันจะมีทางเกิดก็คือสหรัฐเต็มที่นะครับสหรัฐรัสเซียจีนทำ proxy war กันในพื้นที่อิหร่านทำproxy war กันในพื้นที่ตะวันออกกลาง ซึ่งผมคิดว่าณเวลานี้โอกาสเกิดอย่างยากนะครับรัสเซียเนี่ยจมปลักกับสงคราม ยูเครนมา 4 ปีแล้วนะครับทรัพยากรของรัสเซียถูกใช้ในการทำสงครามยูเครนไปเยอะมากนะครับวัตถุดิบนะครับในการทำอาวุธของรัสเซียจำนวนมากเนี่ยใช้แบบไปกับเรื่องยูเครนมากเกินกว่าที่รัสเซียคิด ตอนนี้รัสเซียยังปิดงานยูเครนไม่ได้เพราะฉะนั้นรัสเซียไม่ได้แข็งแรงพอจะทำสงครามในยูเครนและร่วมทำสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามโดยตรงหรือสงครามตัวแทนในตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเมื่อรัสเซียไม่มีความพร้อมกลับไปดูที่จีนนะครับจีนเป็นประเทศที่มักปกป้องประเทศอื่นด้วยมาตรการทางการทูตแต่เราไม่เคยเห็นจีนนะครับไปปกป้องประเทศอื่นด้วยมาตรการทางการทหารเลยนะครับจีนไม่เคยทำแบบนี้นะครับจีนที่จะมีมาตรการในการไปรบนอกประเทศเนี่ยนานมากนะครับครั้งสุดท้ายคือสมัยรบกับเวียดนามนะครับในสมัยที่เวียดนามยังไม่ใช่เป็นประเทศแบบตอนนี้อยู่เพราะฉะนั้นมันระดับเกือบ 30-40 ปีมาแล้ว ครับ ไกลที่สุดที่จีนเคยทำก็คือเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ในกัมพูชา ผ่านการสนับสนุนเขมรแดงเพราะฉะนั้นจีนเขาเป็นแบบนี้เขาจะไม่ขยายไปนอกประเทศเขาจะไม่ไปสิ้นเปลืองทรัพยากร ไปสิ้นเปลืองกำลังคนสิ้นเปลืองเทคโนโลยีของเขาในการรบนอกประเทศเพราะถ้าเกิดใครกังวลว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 เรื่องนี้ไม่มีทางเกิด เพราะมันไม่ใช่สไตล์จีนไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ไกลสุดของเขาคือมาแค่เขมร
กับเขมรแดงนั่นคือไกลที่สุดที่จีนเคยทำเราไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่จีนส่งกำลังพลไปรบนอกประเทศที่อื่นไม่มี เพราะฉะนั้นโอกาสจะไม่น่าจะเกิด รัสเซียเป็นแบบนี้จีนก็ไม่ทำจีนเป็นแบบนี้รัสเซียก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดสงครามโลกไม่มี แต่ว่าการเกิดสงคราม proxy อาจจะมีนะครับ ทำตัวแทน ใช่อันนั้นอาจจะมีเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอิรักในอัฟกานิสถานในเคสแบบนี้อาจจะมี โอเค ซึ่งก็แปลว่ามันไม่ใช่สงครามโลกมันจะเป็นสงครามระดับโดเมสติกที่รุนแรงและยืดเยื้อผมว่าอเมริกาเตรียมเจอเรื่องนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าก็จุดเปลี่ยนเกมอย่างที่พี่แมวบอกนะครับว่าถ้าเกิดทรัมป์นะครับตัดสินใจส่งกำลังภาคพื้นดินบุกนะครับคุณจะเจอสงครามตัวแทนแน่ซึ่งสงครามตัวแทนเนี่ยผมว่ารัสเซียและจีนพร้อมช่วยเพราะอย่าลืมว่าอิหร่านก็ใกล้รัสเซีย แล้วก็ใกล้จีน ในแง่ภูมิประเทศเขาต้อง เขาได้เปรียบ move เขาจะได้เปรียบ เขาต้องแอบช่วยอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าสหรัฐบุกนะครับถ้าสหรัฐใช้กำลังภาคพื้นดินโจมตี ประเทศอื่นที่อยู่ใกล้อิหร่านแล้วเป็นพันธมิตรสหรัฐอย่างเช่นตุรกีก็ต้อง move ครับ UAE ก็จะต้อง move เมื่อตุรกี move UAE move ประเทศอื่นซึ่งเป็นพันธมิตรรัสเซียและจีนก็ต้อง move ตาม มันจะเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์แต่มันจะเป็นสงครามในระดับภูมิภาคที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งยังอีกไกลกว่าจะเป็นสงครามโลก พี่เสริมอีกนิดและกำลังของกองกำลังของอิหร่าน IRGC กำลังพลมันมีร่วม 200,000 นายอะเข้าใจไหมแล้วประเทศก็ปุ๊บใหญ่ และสหรัฐจะต้องเอาเท่าไหร่อ่ะถ้าหลักพื้นฐานทางการทหารเนี่ยคุณต้องมี 3 เท่านะ อย่างน้อย 600,000 3 เท่าของเขาอ่ะ ใช่ แล้วจะเอาจากไหนไปกันล่ะ นี่น่า เนี่ยแหละ คิด ที่ถึงบอก ดรมาริกาคิดว่ายังไง ประมาทไม่ได้เรื่องสงครามโลก เพราะว่าอย่าลืมว่าคือสงครามอื่นเนี่ยประเทศจีนเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์ ฮะ แต่ว่าที่อิหร่านเนี่ยจีนมีผลประโยชน์เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องน้ำมัน แล้วประเทศจีนใช้น้ำมันจากตรงนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งสัดส่วนครึ่งหนึ่งของประเทศที่หาได้มาจากที่อื่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าประมาทไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอเมริกาสามารถคืออเมริกาแน่นอนก็ต้องยืดเยื้ออย่างที่บอกมีสงครามตัวแทน หรืออย่างไรก็ตามแต่หรือประเมินจบอย่างที่เสแมวพูดว่าเขาจะต้องปิดจบให้เร็วที่สุด แต่มันจะไม่จบเร็วดังนั้น อันเนื่องมาจากว่าตอนนี้มันเกิดภาวะสางแค้นกันแล้ว โอเคภาวะสังแค้นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในออนไลน์คุณผู้ชมครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง ภาวะสางแค้นของดรมาริกาคืออะไรไปฟังกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพูดถึงการเมืองไทยไหนๆ3ท่านตรงนี้เลยจะพูดถึงการเมืองไทยหน่อยนะครับสถานการณ์ตอนแรกก็มาทรงดีๆอยู่นะฮะพอมาเจอที่เขายิงกันนี่อิหร่านกลายเป็นว่าทรงรัฐบาลนี่งงๆแล้วก็เงียบๆกัมพูชาว่าไงอีกเสแมวเขาก็ลองดูเราอยู่นะ ไม่ใช่ใช้ฉวยโอกาสเข้ามาแล้วมาทำอะไรกับเรานะ ติดตามในออนไลน์สารทีวีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android อยากมีบ้าน โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานจัดเตรียมสตูนิดนึงนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาตินะครับ ที่อะไรล่วงวะ อันนี้ฮะฉากล่วง อันนี้เราลง ผมว่าเจ้าที่สักครู่นี้แบบจังหวะซิทคอม อารมณ์ มากเลย ขึ้นอารมณ์ขึ้น จังหวะซิทคอมมากแล้วกำลังมาพีคๆอย่างนี้โอ้ยดีล่วงตกใจเลย เราออกกี่โมง5 โมงใช่ไหม ฮะ ลงโอเค ไม่เกินดรมาริกามีไปที่ไหนอะไรไงหรือเปล่า ไปรีวิวสินค้ากับแท็ก อ๋อแท็กพรันยู ที่เมงจ่าย อ๋อไอ้ที่ ที่ตรงทาวอินทาว อ๋อตรงนั้นนั่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ สนุกดี มา คือมันมีการผสมผสานดี แต่มันคือสิ่งที่ไม่น่าสนใจไงมันเป็นสถานการณ์ที่มาส่งผลกระทบต่อเราหนัก อันนี้แหละฮะ แล้วมันก็เลยมาสัมพันธ์ในการเมืองเราเนี่ยที่มือไม้ระดับอย่างเงี้ยรับมือไหวไหม ใช่ใช่ แล้วถ้าถึงครมแล้วมันรับมือไหวไหม เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เขาได้ยินเราอยู่นะครับ อ๋อ แม้เราจะเขาได้ยินเราอ ก็ไม่ ยู่ เป็นไร คุยได้ฮะไม่เป็นไรก็ คือ อันเนี้ยผมว่าสำคัญ คือภาวะการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในภาวะวิกฤตเนี่ย ครับ ต้องมีความเป็นผู้นำแบบคอมมานเดอร์ต้องมีความเป็นคอมมานด์มันถึงจะสามารถเบ็ดเสร็จเนี่ยเหมือน ใช่ ตอนที่เราวิกฤตจู่ๆพอมีรัฐบาลประยุทธ์แล้วพอจู่ๆมีโควิดเนี่ย ครับ ถ้าไม่ใช่ประยุทธ์วันนั้นเอาไม่อยู่หรอก ครับ สเปะสปะก็ขนาดวันนั้นกระทรวงสาธารณสุขยังเอาไม่อยู่ ใช่ครับ เลย เอาไม่อยู่ถ้าไม่มีประยุทธ์ กระทรวง วัน สา นั้ ธารณ น สุขตอนนั้นเป็นท่านอนุทินเป็น อ รัฐ นุ มน ทิน ตรี นี่แหละก็เอาไม่อยู่ไงตอนนั้นน่ะจนประยุทธ์ต้องมาชี้อ่ะแล้วเอาหมอมาหมดเห็นไหม ครับ นั่นแหละพอเอาหมอมาหมดเอาหมอนำ มันต้องมี ใช่ต้องมี เด็ดขาด คอมมาน ต้องเด็ด ด์ต้อง ขาด มีต้องมีลักษณะของความ ข จริง นาด คอม ส มาน ถาน ด์ การณ์ ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีศูนย์หน่วยการร่วมเลย เห็นไหม ยังแยกส่วนกันอยู่เลยนะ คือเขายังงงอยู่เลย บริหารปกตินะ แล้วก็
ครม.ชุดนี้ผู้มีอำนาจทั้งหมดเนี่ยประสบการณ์เอาดูตัวอย่างจากรักษาการนี้ แล้วรักษาการก็แนวโน้มที่จะเป็นตัวจริงอีกไม่กี่ตัวตรงนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นโควต้าคนนอกมันก็มีแต่ภาพส่วนโควต้าคนในก็เป็นสัดส่วนเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรับมือสถานการณ์วิกฤตได้ไหมอันนี้สำคัญมาก การแก้ไขปัญหาในภาวะวิกฤตเนี่ยนะมันอาศัยภาพไม่ได้เลยของจริงมันของจริงเลยอันนี้คือของจริงเลยตอนนี้ก็ต้องวัดมือที่กระทรวงพลังงานเลยกระทรวงพลังงานเนี่ยพอปล่อยออกมาวัน2 วันนี้ไม่ได้เรื่องเลยคือเขาเป็นคนผู้บริหารที่นั่งนะคะแล้วก็ให้คนฉลาดทำงานในปตทปล่อยมานะลูกน้องไม่ปฏิบัติตามอีกต่างหากภาวะการนำเสียเลยเสียเลยใช่ไหมมันตลกคือโพสต์ออกมาเสร็จไอ้ลูกน้องก็ไม่มีใครฟังไม่มีใครฟังคำสั่งไม่มีใครฟังเลยสวนเลยนะเท่ากับสวนทันทีเท่ากับสวนแหละครับใช่แหกกันเลยส่วนกระทรวงพาณิชย์จริงๆมาตรการต้องออกมาตั้งแต่ตุ้มแรกแล้วว่าจะต้องมีมาตรการ1 2 3 4แต่นี่ยังเอามะพร้าวไปแจกอยู่เลยก็อย่างที่บอกแค่เรื่องมะพร้าวก็กระอักทุกอย่างเป็นรูทีนอันนี้ผมไม่ได้พูดที่จะเข้าข้างเขาหรืออะไรนะผมว่าไม่ทันอาจจะยังไม่มีแผนการพวกนี้ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้แบบนึกออกว่าผมช็อกเหมือนกันนะเพิ่งเกิดมาไปไงต่อนะคือลบกันปุ๊บ3-4 ชั่วโมงอนุทินโพสต์เฟซเลยซึ่งถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วใช่ไหมแต่ว่าโอเคมันอาจจะช้าเพราะว่าแบบมันตรงกับวันหยุดไงมันก็เลยช้าแต่ถ้าในเคสผมว่าแกเข้าใจ5 ทุ่มแกโพสเลยซึ่งผมว่าเทียบมาตรฐานประเทศไทยนี่ถือว่าเร็วแล้วถ้าเป็นนายกอื่นผมว่าแม่งอาจจะอีกวันหนึ่งถึงจะพูดอะไรแต่ว่าโอเคการสั่งการในแง่รัฐบาลก็อีกเรื่องหนึ่งไงคือเราก็เป็นกรณีศึกษานะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนาะมึกศึกษาไม่ได้หมายถึงว่ามันพลาดมาแล้วก็ต้องเดินต่อไปแต่โอเคหลังจากนี้ต้องสตาร์ทต้องเริ่มแล้วมาตรการต้องต่อยอดแล้วอุตสาหกรรมต้องออกแล้วพลังงานต้องออกแล้วกระทรวงพาณิชย์ต้องออกแล้วแม้กระทั่งภาคพวกแรงงานก็กระทบหมดเลยนะไม่ประเด็นคือก็จะออกยังไงก็ได้สมมติบอกว่าออกพลังงานทางเลือกแบบ38 วันประเทศนี้มันไม่มีมามันก็คุยกันต่อครับเป็นอย่างเงี้ยอันตรายกลับมากันต่อนะครับตกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยู่กับเสแมวนะท่านพลโทพระดรพัฒนาถาบุตรนะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือสมชนะครับอาจารย์ศิโรจน์ค้ามไพบูลย์นะฮะนักวิชาการอิสระนะฮะรวมถึงนะดร.มาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับก็เป็นนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะจริงๆเนี่ยดร.มาริกาก็เคยเป็นนักข่าวมาด้วยเคยอยู่พรรคการเมืองมาด้วยคืออยู่มันเยอะเจอเยอะคุยเยอะหาเยอะทำทุกอย่างเยอะนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเยอะอีกจะลงผู้ว่ากำลังจะเยอะค่ะเป็นคนเยอะค่ะถ้าได้ลองสนทนาอันนี้คือผมสนทนากับดร.นอกรอบด้วยเนาะอาจารย์ศิโรจน์นะเพราะเรามันไม่ใช่แค่ในรายการอย่างเดียวนะคือทั้ง3คนมีของหมดเลยมีของหมดเลยเพียงแต่ว่าบทบาทที่จะมาพูดในหน้าจอบางทีมันก็จะต้องวางเป็นใน direction ของหัวข้อที่เราพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับโหวตกันหน่อยนะครับคุณคิดว่ามีแนวโน้มที่เราจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่มีแนวโน้มไม่มีแนวโน้มกับไม่แน่ใจนะครับโหวตเข้ามาหน่อยตอนนี้ก็เกือบ 5,000 โหวตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาละเราพูดคุยกันต่อเราเห็นภาพนะของโดนัลด์ทรัมป์นะของอิหร่านเขาก็ไม่ยอมอิหร่านไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะสู้นะสู้ในระยะยาวด้วยยืนได้ยาว3ท่านมองวิเคราะห์เรื่องของสงครามโลกครั้งที่3มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ในมุมของอาจารย์ศิโรจน์ก็บอกว่าจริงๆมันมีปัจจัยถ้ามันจะให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันต้องมีปัจจัยครบมันถึงจะเกิดได้ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะไปไม่ถึงไม่มีหรอกครับไม่น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่3แต่ดร.มาริกาผมไม่แน่ใจว่าดร.มาริกาแทงสวนหรือเปล่านะแต่บอกว่าอย่าประมาทเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการสางแค้นใครที่พูดในช่วงทีวีอิหร่านเนี่ยอย่าลืมนะคะก่อนที่เขาจะมาถึงวันนี้เขาก็โดนหลายรอบแล้วนะคะแล้วกว่าที่หลายรอบแล้วเขาก็โดนหลายรอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเนี่ยขณะเดียวกันอเมริกาก็ดึงนะคะข้างเคียงของเขาเนี่ยไปหมดเลยนะคะโดยใช้อำนาจในการปกครองนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ใช้เป็นตัวแทนด้วยนะเพราะอิหร่านเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเป็นชาติที่นับถือนะคะความเชื่อของเขาแตกต่างจากเรานะขณะเดียวกันระหว่างเขากับอิสราเอลเนี่ยนะคะก็เป็นไม้เมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปเลยก็คือสางแค้นเนี่ยดิฉันหมายถึงอิสราเอลด้วยอันที่1นะอันที่2ก็คือผู้นำเขาเสียชีวิตนะคะแล้วเขาร้องไห้กันทั้งประเทศนะแทนที่จะลุกฮือขึ้นมาปลิดเอาอำนาจนะแต่ไม่แต่ปรากฏว่า
อิหร่านเนี่ยเขาวางเจเนอเรชันต่อไปอ่ะวางกันเป็นแบบเป็น10 เจนอ่ะ ส่งไม้ต่อกัน จากอายุ 86 ที่ตายอ่ะแล้วลงมาเป็น 50 40อ่ะเขาวางเป็นส่ง เพราะคนพวกนี้เนี่ยมีอุดมคติแล้วก็มีความศักดิ์ศรีของประเทศตัวเองอ่ะค่อนข้างสูงมากอ่ะอันนี้อันที่ 1 อัน 2เขามั่นใจในพันธมิตรของจีน เพราะจีนเนี่ยเป็นแบ็กอัพเขาแน่ๆเพราะจีนมีผลประโยชน์ร่วมตรงนั้นแล้วจีนก็ออกตัวนะคะการออกตัวของจีนเนี่ยอาจจะเป็นออกตัวแบบตามมารยาทที่สุดเท่าที่จะออกได้ ทางการทูต ทางการทูตที่สุดแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่าลืมว่าจีนเนี่ยมีผลประโยชน์เยอะที่สุดนะของอิหร่านแล้วอิหร่านพึ่งจีนพึ่งอิหร่านหนักที่สุดก็คือบ่อน้ำมันตรงนั้นอ่ะสัดส่วนที่ไปหล่อเลี้ยงประชาชนจีนอุตสาหกรรมจีนอยู่ตรงนั้นหมดเลยคำถามก่อนว่าสีจิ้นผิงเนี่ยซึ่งจริงๆก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของมหาอำนาจเนี่ยเขาจะยอมโดนต่อยปากแล้วเดินจากไปง่ายๆเหรออันนี้คือหลักเลยส่วนอันที่2แม้รัสเซียเนี่ยเขาจะไม่โดนโดยตรงแต่นี่เนี่ยเขาแบบเสืออยู่ในถ้ำอยู่แล้วอะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรัสเซียคือคนที่มีนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกนะคะแล้วก็สัดส่วนอื่นก็ลดหลั่นกันไปและรวมทั้งอิหร่านด้วยนะคะเราพอพูดถึงตรงจุดนี้การครอบครองนิวเคลียร์เนี่ยมันคือหลักประกันความมั่นคงของประเทศแต่ละประเทศนะแต่ทีเนี้ยจะถามว่าจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์กันไปทำไมถ้าเกิดพอถึงเวลาวิกฤตแล้วเขาจะไม่ใช้อันนี้ก็ประมาทไม่ได้อีกอะดร.มาริกากำลังบอกมีโอกาสที่จะกดปุ่มนั่นนะปึ้งมีโอกาสอย่างไรก็ตามแต่คือถ้าเกิดปัญหาหนักมากอ่ะนิวยอร์กก็แค่ปากซอยนะอย่าลืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประมาทเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติความคิดความเชื่อของอิหร่านไม่ได้เลย เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วจำนายวันๆได้ไหมขณะเดียวกันข่าวก่อนหน้านี้ก็รายงานที่ดูไบตึกสูงของดูไบอ่ะปรากฏว่าก็มีวิสัยไกลไปใช่ไหมจากอิหร่านและปรากฏว่าบังเอิญตึกนั้นอ่ะเขาป้องกันไว้ก็คือป้องกันการโจมตีอยู่แล้วมันก็เลยกระเด็นไปที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเขาไม่ได้ทำเหรอเขาทำแล้วไงเพียงแต่ว่ามาตรการของแต่ละเมืองอ่ะมันป้องกันได้แค่ไหนแค่นั้นเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราตั้งไว้แหละว่าไม่ประมาทตั้งไว้ในที่ตั้งว่าไม่ประมาทและดิฉันไม่ประมาทประเทศจีนอ่ะเพราะว่าผลประโยชน์เขาเยอะแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดมันเกิดอย่างนั้นจริงๆขึ้นเนาะมันโกลาหลทั้งโลกเลยนะมันจะไปกันหมดทั้งโลกเลยนะมันไม่มี it's a no win situation นะพังกันหมดเลยนะผมว่าอย่างนี้นะครับคือแน่นอนทุกคนก็เห็นภาพว่าถ้าเกิดเนี่ยมันวุ่นทั้งโลกนะครับแล้วผมว่าในนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเราก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ใหญ่ๆในโลกเนี่ยหลายเรื่องนะยูเครนตอนแรกคนก็คิดว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ไหมนะครับหรือว่าในกรณีสหรัฐกับคิวบานะครับกรณีพิกเบย์ตอนนั้นเกือบจะเกิดสงครามโลกไปแต่ก็ไม่เกิดนะผมว่ามันผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาหลายรอบแล้วผมว่าโอเคทุกคนที่มันมีนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ต้องกังวลว่าจะมีคนบ้ากดนิวเคลียร์ไหมแต่ว่าการที่ทุกคนมีเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยครับไม่มีใครกล้าทำเพราะทุกคนกลัวถ้าทำมันพังกันหมดทั้งโลกดังนั้นผมว่าในรอบนี้ในสุดโจทย์ใหญ่อยู่ที่สหรัฐเองมากกว่าว่าจะทำสงครามในอิหร่านแบบรู้จักพอแค่ไหนนะครับถ้าเกิดสหรัฐรู้จักพอและรู้จักหยุดนะครับโลกก็จะไม่ถูกดึงไปสู่สถานการณ์ของการเผชิญหน้าคือวันนี้การเผชิญหน้าระหว่าง3มหาอำนาจมันยังไม่เกิดนะครับเพราะโจทย์มันยังเป็นเรื่องสหรัฐอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเป็นหลักอยู่นั้นมหาอำนาจแต่ละประเทศยังไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงสถานการณ์ยังอีกไกลโจทย์อยู่ที่สหรัฐเองผมว่าจุดเปลี่ยนคือสหรัฐบุกภาคพื้นดินเมื่อไหร่นี่แหละอันนี้เริ่มยุ่งแล้วเพราะถ้าสหรัฐบุกภาคพื้นดินปุ๊บพันธมิตรในประเทศข้างเคียงเนี่ยนะครับก็อย่างตุรกีก็จะต้องมาUAE ก็จะต้องมานะครับพอพวกประเทศเหล่านี้ขยับนะครับประเทศอย่างจีนรัสเซียอาจจะต้องขยับมากขึ้นเพราะก็ต้องเริ่มกังวลว่าพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาคเนี่ยเริ่มเข้ามามีส่วนในการลบจุดเปลี่ยนจะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมันจะมีอะไรยกระดับเนี่ยนะครับก็คือการที่ทรัมป์เนี่ยบุกอิหร่านด้วยภาคพื้นดินแล้วบุกอิหร่านภาคพื้นดินเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันไม่จบใน4เดือนไม่จบใน1เดือนไม่จบใน4เดือนด้วยผมว่ายาวเพราะว่าอย่าลืมว่าภูมิประเทศอิหร่านเนี่ยถ้าใครเคยไปจะรู้ว่ามันเป็นภูเขาหมดเลยนะมันไม่ใช่พื้นราบนะเพราะเมื่อมันเป็นภูเขาหมดเนี่ย1บุกก็ยาก2บุกแล้วจะรักษาพื้นที่ก็ยาก3ยิ่งบุกยิ่งยืดเยื้อส่งกำลังบำรุงยิ่งยากเขาจะส่งคนลงไปจริงๆเหรอเขาน่าจะได้บทเรียนจากที่ผ่านมาคือตอนนี้มันเป็นความยากเขาแบบบทเรียนเยอะมากเลยมันเปรียบเทียบเมื่อก่อนเนี่ยกับอิรักก็ตามกับอัฟกานิสถานเนี่ยมันยังพอโอเคเพราะอิหร่านก็ยังนิ่งอยู่แต่กับอิหร่านนี่ไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันจะเอากำลังผ่านไปทางไหนอะยกเว้นทางไอ้ตุรกีนะทางบนนั่นแหละซึ่งตุรกีแล้วจะมาผ่านอิรักมาผ่านซาอุแล้วมันการจะไปเสี่ยงด้วยอะมันไม่มีเลยแล้วยิ่งไอ้ประเทศไอ้6-7ประเทศที่อยู่ขอบกับซาอุอะไม่มีใครเอาแน่เพราะว่าไอ้วิถีของจะยิง
อิหร่านจะซัดมาเนี่ยสบายๆเลยดังนั้นติดแต่อิหร่านเองเนี่ยพอเหนือขึ้นไปอ่ะเติร์กเมนิสถานมันเป็นจีนนะ ใช่ ดังนั้นในเรื่องการส่งกำลังบำรุงอะไรที่จีนมาจีนเนี่ยไม่ต้องส่งกำลังพลมานะแต่เอื้อด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาเนี่ยก็เหลือกินอยู่แล้ว ใช่ ฉะนั้นยังไงเนี่ยจีนกับอิหร่านเนี่ยมันต้องผูกแน่นกันแน่เพราะแบบที่ดร.ติ่งว่าเพราะจีนเนี่ยน้ำมันเนี่ยเขาจากอิหร่าน และจีนนี่ก็เป็นชาติเดียวนะที่โรงกลั่นมีประสิทธิภาพสูงเขาบอกว่าน้ำมันของอิหร่านน้ำมันดิบเนี่ยมันมีปัญหามาตรฐาน แต่ว่าโรงกลั่นที่กลั่นไอ้น้ำมันที่มีปัญหาของอิหร่านเนี่ยได้จริงๆเนี่ยมีโรงกลั่นของจีนไอ้โรงกลั่นประเทศอื่นไม่ถึง แต่ไอ้สู้รบตรงเนี้ยเราต้องยืนยันนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะอิสราเอลแน่นอนต้องการป้องกันภัยคุกคามตัวเองเพราะว่าเจอจากอิหร่าน แต่พลังไม่พอก็ต้องเอาพี่ใหญ่สหรัฐมาจริงไหมพี่ใหญ่สหรัฐเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็พร้อมสู้ได้นะเพราะว่าเขาร่ำรวยมาจากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและอย่างหนึ่งเนี่ยน้ำมันเขาไม่ได้เดือดร้อนนี่ดีไอ้น้ำมันขึ้นน่ะเขาเนี่ยจะตัวรวยไปด้วยฉะนั้นจริงๆเนี่ยอเมริกามันมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวมันอยู่ด้วยไง ผลประโยชน์ทั้ง ผ นั้น ลประโยชน์แล้วบางคนเลยบอกว่าเป็นผลประโยชน์สหรัฐหรือบางทีเป็นผลประโยชน์ไปเกี่ยวข้องกับคนในตระกูลของประธานาธิบดีด้วยซ้ำไปเห็นไหมมันเริ่มแล้วมันเริ่มมีการคิดอย่างนั้นกันแล้วแล้วอิสราเอลเนี่ยยังไงตัวเองไม่ไหวหรอกต้องเอาสหรัฐมาช่วยในการป้องกันภัยคุกคามใช่ไหมมันสัมพันธ์ยึดโยงไปหมดแต่พี่ถึงบอกว่าอิหร่านเนี่ยในภูมิประเทศของเขาเนี่ยเขาได้เปรียบและแน่นอนกับจีนเนี่ยมันติดกับรัสเซียจะมาช่วยก็ใกล้กว่าฉะนั้นไม่ต้องส่งกำลังพลหรอกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกำลังพลสู้รบของเขาเนี่ยเมื่อมันเทียบกับอิรักกับเมื่อก่อนอัฟกานิสถานเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะเพราะอิหร่านเนี่ยมัน200,000นะ หมายถึง เฮ้ยแล้วไอ้พวกที่บอกจะมายังไงอ่ะแล้วไอ้พวกที่บอกจะต้องให้ยอมผ่านเนี่ยเมื่อตุรกีบอกว่ายอมให้ผ่านอ้าวถ้ายอมใช่ไหมอิหร่านแสดงให้เห็นแล้วไอ้6-7 ประเทศเห็นไหมเขามีบัญชีเป้าหมายอยู่หมดและตุรกีคุณนึกไม่มีเหรออังกฤษขณะไอ้ไซปรัสอยู่ไอ้กลางเมดิเตอร์เรเนียนเห็นไหมพอมาถึงตู้มเนี่ยตอนนี้อังกฤษเลยเฮ้ยผมไม่เกี่ยวแล้วนะผมไม่เกี่ยวแล้ว เขาแสดงให้เห็น แล้ว ว่า ขนาดสเปนตอนนี้นะ ผมไปถึงคุณนะ สเปนเนี่ยยังบอกเลยว่าเอ้ย ไม่ยุ่ง อะไรช่วยออกไปหน่อยกองกำลังของสหรัฐอ่ะเพราะตอนนี้คนเขาไปเสียวตรงไหนเสียวถ้าเกิดชีอะเขาเกิดไปร่วมกันทั้งโลกเนี่ยนะ ใช่ มันไม่ใช่เกิดเป็นอิหร่านไงมันเป็นชีอะขึ้นมานั่นล่ะ ขนาดประเทศเราตอนนี้ยังต้องระวังเลย ต้องระวัง เนี่ยตอนสถานทูตต่างๆ ตอน นี่ เนี้ย ตอนเนี้ย เริ่ม ที่ แล้วนะ ส่งแจ้งเตือน คือจะ ถูกแล้วนะ ต้อง สถานทูตที่ไม่ว่าจะของอิหร่านเองของสหรัฐ ตอนนี้ เอง แจ้งเตือน คนอิหร่านเองคนสหรัฐเองอะไรต่างๆเนี่ยเราเนี่ยก็เครียดแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมช่วยความจำผมนึกอาจารย์ศิรุอาจจะจำได้นะเมื่อหลายปีก่อน ครับ มันมีระเบิดที่ซอย71สูงวิทป่ะ อันนั้นไง ที่เป็นอิหร่าน ใช่เป็น ใช่ไหม อิหร่านเป็นอิหร่าน ตุ้ม ใช่ ใช่ไหมที่ในนั้นน่ะแล้วขาเหลือสักอย่างในนั้น เพราะตอนเนี้ยเราเห็นผู้นำต่างๆไหมเขาเริ่มมีปล่อยออกมา ปล่อยไปถึงพวกชีอะทั้งโลกอะว่าเฮ้ยนี่มารังแกเรา มันเป็นตรงนี้นะมันจะกลายไม่ใช่กับอิหร่านมันกลายเป็นกับชีอะเนี่ยมันยุ่ง ทำให้ล่าสุด เลย คุณผู้ชมครับ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐออกประกาศเร่งด่วนนะฮะ ใช่เห็นไหม ขอความร่วมมือให้พลเมืองอเมริกัน เดินทางออกจาก 15 ประเทศ และดินแดนในภูมิภาคโดยทันทีนะฮะมีที่ไหนบ้างครับ บอกให้ชาวอเมริกันกลับบ้านออกไปเลยบาห์เรนอียิปต์อิหร่านอิรักอิสราเอลนะเขตเวสต์แบงก์และกาซาจอร์แดน คูเวต เลบานอน โอมาน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และเยเมน ประกาศด่วนนะฮะ ครับ ให้ออกมาชาวอเมริกันนะนั่นหมายความว่าเขาโอเคอาจจะเป็นเชิงป้องกันนะ preventive ถูกต้องไหมครับป้องกันก่อน แต่ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้คิดไปอีกสเต็ปหนึ่งนะว่าเฮ้ยเขาสั่งออกเพราะว่าเขาจะ ไม่ผมว่า ทำอะไรหรือเปล่าสเต็ปต่อไป 15 ประเทศที่มีการให้ออกเนี่ยถ้าเกิดแบ่งจริงๆมันก็คือ 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่ช่วยอเมริกาลบอิหร่านนะครับกับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มเครือข่ายอิสราเอลที่ อิสราเอล ซัพพอร์ตกันนะครับแล้วกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่มันเชื่อมโยงกับอิหร่านก็มีอยู่ 3 กลุ่มนะครับมัน15 ประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่มีเรื่องราวอยู่แล้วโดยตัวมันเองนะครับก็ถ้าถามผมก็เป็นมาตรการที่สมเหตุสมผลนะครับแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดจะกังวลถึงขั้นแบบจะเป็นชีอะอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ไกลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าระบบของอิหร่านเนี่ยก็เป็นระบบที่ประเทศอื่นไม่มีเหมือนกัน นั่นแหละ นะครับนั่นคือปัญหาของอิหร่านนะครับแต่ว่าที่อาจจะต้องกังวลก็คือกลุ่มก่อการร้ายที่อิหร่านไปสนับสนุนเนี่ยกลุ่มนี้จะแอคชั่นยังไงมากกว่าเพราะอย่างว่าอิหร่านเองเขาก็มีบทบาทในการซัพพอร์ตกลุ่มในลักษณะนี้อยู่พอสมควรใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สหรัฐเนี่ยรู้สึกว่าอิหร่านควรจะถูกจัดการด้วยความสัมพันธ์ของอิหร่านกับกลุ่มก่อการร้ายต่างๆอย่างเช่นกลุ่มในเยเมนกลุ่มในเลบานอนเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นมากกว่าว่า
สหรัฐจะสกัดการขยับของกลุ่มเหล่านี้อย่างไร แล้วกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะมีแอคชั่นอย่างไร ถ้ามีในสถานการณ์จะควบคุมยาก ผมยังรู้สึกว่าฉากที่ผมกังวลเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องว่าประเทศในเชิงนิกายที่เป็นนิกายเดียวกับอิหร่านเขาจะมาซัพพอร์ตอิหร่านผมว่าเรื่องนั้นยังไม่ไปถึงขั้นนั้น แต่ว่ากลุ่มที่มีเครือข่ายกับอิหร่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มซึ่งอ้างศาสนาอย่างกลุ่มอย่างในเยเมนกลุ่มอย่างในเลบานอนเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นมากกว่า เฮสบอลเลาะ ใช่ ฮูตินั่นแหละตัวข้างล่างก็ไอฮู ใช่ ติข้างบนเฮสบอลเลาะที่จริงเหมือนจางไปนะ เหมือนเริ่มเงียบไป ใช่เงียบ อ้าว เงียบ พอตอนนี้เอามาโผล่อีกแล้วไหม มาละ อิสราเอลบอกว่าเฮ้ยเอาไอเฮสบอลเลาะโผล่แล้วมันก็ทำให้ห่วงหน้าพะวงหลัง ใช่ จะไปนี่เฮ้ยเดี๋ยวนี่มาตลบหลังจริงไหมก็ห่วงกันอยู่เนี่ยไอฮูติก็จ้องอยู่ตอนนี้ที่หนาวเลยซาอุดิวุ่นแล้วดิเฮ้ยอ่าวเปอร์เซียน้ำมันจะขายจะออกเฮ้ยเคยมีต่อท่อออกมาเพื่อเลสซีอ้าวไอฮูตีเป็นทำปัญหาออกไม่ได้แล้วไปยังไงกันนะมันจะกระทบรายได้กันหมดเหมือนกันไงฉะนั้นตรงนี้พี่ถึงบอกว่ามันผะอืดผะอมด้วยกันหมดอะแล้วอิหร่านเนี่ยใช่แล้วอิหร่านเขาก็ชี้ให้เห็นว่าบัญชีเป้าหมายผมมีของทุกประเทศนะไม่ใช่ผมมีเฉพาะกับอิสราเอลที่เขามีการไปบอมให้เป้าหมายสหรัฐใน 6-7 ประเทศนั้น เขาโชว์ เพื่อเขาจะโชว์ว่าเขาเนี่ยมีบัญชีเป้าหมายประเทศพวกนี้ด้วย ใครที่ช่วยอเมริกา นั่น ทำร้ายเขา ทำร้าย เขาล็อกเป้าอยู่แค่ตรงนั้น ล็อกเป้า ไง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มีคนแชร์กันทั่วโซเชียลมีเดียนะครับ ดรมาริกานะครับเซมเมล ครับ อาจารย์ศิโรจน์นะครับ ครับ แชร์ช่อง predictive history ของ YouTube คุณผู้ชมครับ มีคลิปชื่อว่า geostrategy number 8 the Iran trap นะครับ เรามีคลิปนะนี่แล้วเขาบอกว่าบรรยายโดยจังเฉียฉินนะฮะน่าจะผมพอดีมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นนักศึกษาและนักประวัติศาสตร์ชาวจีนแคนาดา โดยคลิปนี้โพสต์ตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม ปี 67 นะฮะจะ 2 ปีที่แล้วนะครับ โดยมีการระบุว่าทรัมป์จะบุกอิหร่าน ซึ่งในตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับ แต่ที่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับเขาทำนายว่าสงครามจะยืดเยื้อไปถึงจุดที่อเมริกาจะปิดเกมไม่ได้ครับจนต้องส่งฐานเข้ากรุงเทหะรานเป็นจำนวน 4-5 ล้านคนฮะจากนั้นทหารจะออกมาไม่ได้เพราะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะอย่างที่เราวิเคราะห์กันอย่างที่เซมเมลกับอาจารย์ศิโรจน์เราก็วิเคราะห์กันนะครับจากนั้นทรัมป์จะขู่ใช้นิวเคลียร์เพื่อช่วยทหารออกมา ส่วนอิหร่านจะขอให้ปูตินช่วย และทำให้สหรัฐติดลมอยู่ในอิหร่านต่อไปครับนี่อันนี้ 2 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ววิเคราะห์แบบนี้ คุณผู้ชมลองไปหาดูนะฮะ มันมี predictive กำลังแชร์ history นะฮะ ช่อง YouTube predictive history กับคลิปที่ชื่อว่า geostrategy number 8 the Iran trap แต่นี่ต้องบอกนะครับ คือในบ้านเราเดี๋ยวคนจะบอกว่าแกเป็นแนวหมอดูแนวไสยศาสตร์หรือเปล่า ไม่ใช่หมอดู นะแกวิเคราะห์แนวเกม theory ใช่ นะครับคือเป็นทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีอิทธิพลในหมู่คนเรียนรัฐศาสตร์กลุ่มหนึ่งว่าเกม theory คือวิธีวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศว่าแต่ละประเทศจะกำหนดนโยบายบนสมมติฐานแบบไหนที่ worst case scenario มากที่สุดนะครับได้ผลประโยชน์ตัวเองมากที่สุดยังไงเขามีกรอบในการวิเคราะห์นะครับไม่เดี๋ยวคนจะไปคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นหมอดูลึกลับอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วตอนนี้เราดูนะไม่ต้องไกลหรอก อ่า ไอ้เลือกตั้งกลางปีสหรัฐนะเฮ้ยว่าผลเนี่ยจะไปยังไง แล้วเนี่ยถ้าบอกต้องใช้คนเป็นล้านๆเนี่ยแค่เริ่มว่าจะบอกเกณฑ์นะเรียกกำลังสำรองนะรับรองทรัมป์จบเพเลย อย่าลืมว่า เพราะว่า ตอนที่ ไอ้ภาพของอิรักเนี่ยกับอัฟกานิสถานน่ะมันตามหลอนคนอเมริกันอยู่ ถูก จริงไหมดรตายไปเท่าไหร่เสียเงินไปเท่าไหร่แล้วทำให้ต้องถอนมาแล้วก็เรียกว่า แล้ว ชนะก็ไม่ ตีไม่จบ ชนะนะไอ้แบบอิรักไอ้อัฟกานิสถานชนะก็ไม่ชนะไม่รู้อีท่าไหนก็คือออกมา ชนะก็ไม่ชนะยังไม่เท่าไหร่ แพ้ทุกสงครามด้วย นั่นแหละ อันนี้สำคัญมาก พอตรงนี้แหละพอแค่จะไปเกณฑ์เนี่ยพี่ เอา ว่า จริง ก็วงแตกแล้ว คือผมว่า มันเป็นเกณฑ์ อย่าลืมว่าตอนที่ทรัมป์หาเสียงประเด็นหนึ่งที่ทรัมป์หาเสียงในการโจมตีเดโมแครตก็คือโจมตีว่าเดโมแครตเนี่ยนะครับไม่ยอมถอนกำลังทหารออกจากอิรักและอัฟกานิสถาน ครับ นะครับแล้วก็คนอเมริกาที่คอนเซอร์เวทีฟเนี่ยนะครับเขาจะมีความอีหลักอีเหลืออยู่อย่างหนึงคือเขาอยากเห็นอเมริกาเป็นใหญ่อันนโยบายที่เรียกว่ามาก้า Make America Great Again อันนั้นคืออุดมคติอยากเห็นอเมริกันเป็นใหญ่อยากเห็นอเมริกาบุกประเทศนั้นประเทศนี้ แต่ถึงจุดหนึ่งถ้าบุกเราต้องเอาทหารไปใช้นานเนี่ยคนอเมริกาที่อนุรักษ์นิยม ซึ่งหนุนทรัมป์เนี่ยก็ไม่ชอบ เพราะรู้สึกว่าการเอาทหารไปอยู่นานเนี่ยฐานเสี่ยงตาย2เปลืองตังค์3ประเทศไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ทรัมป์จะเจอปัญหาแบบนี้ว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองไปเคยโจมตีเดโมแครตว่าโดยเดโมแครตไปไม่ยอมถอนกำลังทหาร สุดท้าย นี่ ตัวเองทำ ตัวเอง เอง ทำเอง เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็จะถูกกดดันจากปัจ แล้ว จัย ตอนนี้ ในประ มา เทศตัวเอง เริ่ม ด้วย ล้อนะ เป็นอิสราเอลเฟิร์สอ่ะไอ้คนอเมริกันเริ่มล้อ ใช่ ทำไปแล้วนะ ไม่ใช่อเมริกัน ใช่ เฟิร์สนะ ใช่ เห็นไหมพี่ถึงบอกว่าเนี่ยมันแบบอีหลักอีเหลืออย่างแล้วยิ่งมาใกล้เลือกตั้งนะ ถ้าเกิดเนี่ย ฮะ เสียการทรงตัวนะ ใช่ เรื่องเลยการ ใช่ คุก คุณผู้ชมอย่างที่คลิปที่เมื่อกี้นี้บอก predictive history เนี่ย
ถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์คนนี้เขาวิเคราะห์ ครับ จริงเนี่ย ครับ มันก็จะไปเข้าทางในสิ่งที่ อาจารย์ดร.ติ่งกังวลอยู่เหมือนกันนะไอ้สุดท้ายมันจะมากดนิวเคลียร์กันหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะกดปุ่มนิวเคลียร์กันหรือเปล่านะมันมีโอกาสนะครับเพียงแต่โอเคเอาละอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์บอกไม่ใช่หมอดูนะแต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการวางซีนาริโอเราต้องวางทุกซีนาริโอไว้แต่ถ้ามันไม่ใช้เป็นอย่างนี้ถ้ามันใช้จะแก้ยังไงมันต้องวางนักการทหารเนี่ยต้องวางครบทุกซีนาริโอ แต่พรรคเดโมแครตของสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็ผู้นำพรรคเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับคุณฮาคิมเจฟฟรีย์นะฮะโพสต์ข้อความผ่าน X เมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับนี่ฮะโพสต์แบบนี้บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์และกลุ่มคนรุนแรงพรรครีพับลิกันยินดีที่จะใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อทิ้งระเบิดอิหร่านพร้อมกดดันให้สภาคองเกรสต้องผ่านมติอำนาจสงครามหรือว่า War Powers Resolution เพื่อบังคับให้สงครามเปลี่ยนระบอบการปกครองที่ผิดกฎหมายของทรัมป์ยุติลงนั่นไงมันเป็นไปได้ไหมคุณคิดว่าวิธีนี้จะสามารถหยุดยั้งสงครามที่นำโดยทรัมป์ได้หรือไม่ มันจะมีโอกาสไหมสภาคองเกรสต้องผ่านมติอำนาจสงครามเพื่อบังคับให้สงครามเปลี่ยนระบอบการปกครองที่ผิดกฎหมายของทรัมป์ยุติลงโดยทันทีเดโมแครตแน่นอนมีตรงข้ามพรรครีพับลิกันก็มันเกินย้อนแย้งในตัวทรัมป์ไงเราจะเอารางวัลโนเบิลไพรส์น่ะใช่ไหมสันติภาพแล้วนี่อะไรอ่ะกลายเป็นจะเอารางวัลสันติภาพจาก แต่ทำตรงกันข้ามเลยโอ้โห อะไรจะรางวัลสันติภาพสงคราม สงครามไทยเขมร อเมริกา ปรากฏตัวเองกด ในเคสอิรักกับอัฟกานิสถานเนี่ยนะครับอิรักกับอัฟกานิสถานทุกคนอเมริกามองว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายมานาน จากการให้ข้อมูลของรัฐบาลสหรัฐเป็นเวลานานนะครับแต่ว่าอิหร่านเนี่ยนะครับผมคิดว่าณเวลานี้คนอเมริกายังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของอิหร่านกับอิสราเอลไงมันเป็นปัญหาหลักๆมันเป็นปัญหาระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลมันไม่ใช่ปัญหาของอเมริกันมันไม่ใช่เรื่องที่คนอเมริกันจะต้องไปเปลืองตัวเปลืองตังค์ตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคำถามคือทรัมป์เนี่ยนะครับกำลังเป็นเครื่องมือของอิสราเอลในการแก้ปัญหาอิสราเอลหรือเปล่าแล้วเนทันยาฮูก็พูดแบบนี้ว่าขอบคุณอเมริกาที่ทำให้สิ่งที่เราอยากทำมา40 ปีแล้วประสบความสำเร็จไอ้เนทันยาฮูเนี่ยก็ไม่ควรพูดแบบนี้ไงมันเหมือนไปพูดอย่างนี้ว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยที่แบบอิสราเอลอยากอย่างนี้มา40 ปีแล้วขอบคุณทรัมป์ที่ทำให้เราทำสำเร็จเนี่ยพูดอย่างเงี้ยคนที่สวยก็คือทำด้วยนะใช่ไหมครับ ไปพูดทำไมก็ไม่รู้ว่าจะยาวไปถึงตอนลงเลือกตั้งอีกรอบหรือเปล่าไงครับเลือกตั้งกลางเทอมไม่คือชีวิตผู้นำสำคัญมากถ้าเกิดผู้นำอิหร่านจัดการได้อะทำไมทรัมป์จะปลอดภัยล่ะอะไรจะปลอดภัยอ่ะอันนี้ก็สำคัญนะผู้นำสูงสุดของอิหร่านผมเข้าใจว่าถ้าไม่มีคนในเนอะไม่มีอินฟิลเทรตเข้าไปไม่มีคนแบบว่าหนอนบ่อนไส้เข้าไปเนี่ยไม่มีทางที่จะจำกัดเขาได้ไม่มีหรอกครับคือระบบอิหร่านเขาแข็งแล้วอย่าลืมว่าอิหร่านเนี่ยถูกอเมริกาพยายามจะทำลายเขามา50 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือมันคือคนที่ซึมตัวเองเข้าไปแล้วอย่างที่ดร.วาลีก็บอกว่ามันจะมีอะไรรับประกันได้ว่ามันไม่มีคนซึมเข้าไปอยู่ข้างๆทรัมป์ล่ะคืออิหร่านเนี่ยนะครับเขาถูกอเมริกาปิดล้อมแล้วอยากจะทำลายเขาตั้งแต่ผู้นำทางศาสนามาเป็นประมุขของประเทศนะครับคือนับตั้งแต่วันแรกที่อิหร่านปกครองด้วยหลักศาสนาสหรัฐก็ต้องการทำลายนะครับตั้งแต่ปี 2522 มันคือเวลาเกือบครึ่งศตวรรษแล้วครับเพราะฉะนั้นกลไกการปกครองของกลุ่มผู้นำทางศาสนาเนี่ยเขาแข็งแรงนะครับอิหร่านเนี่ยมีคนที่โกรธระบบการปกครองของผู้นำศาสนาไหมมีจริงนะครับแต่ว่ากลุ่มคนที่มีเนี่ยนะครับยังไม่ใช่กลุ่มคือเขาไม่ใช่เป็นกลุ่มที่จะไปลุกฮือเพื่อเป็นอำนาจรัฐไงนะครับแล้วก็ในกลุ่มคนที่ไม่พอใจการปกครองของกลุ่มผู้นำทางศาสนาเนี่ยเขาก็ไม่พอใจที่มหาอำนาจมาแทรกแซงด้วยเหมือนกันคือมันมีความไม่พอใจ2 อย่างในอิหร่านคือไม่พอใจตัวผู้นำนะครับที่บริหารเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่พอใจตัวผู้นำเนี่ยจะยินดีที่ต่างชาติมาฆ่าผู้นำตัวเองคนละเรื่องกันสำคัญมากนะไอ้ความที่บางทีเขาบอกเขาทะเลาะกันเองมันก็เรื่องของเรื่องของผมไอ้ข้างนอกอย่าแหลมใช่ดังนั้นพอไอ้ข้างนอกจะมาเนี่ยไอ้ที่ทะเลาะบอกหยุดทะเลาะก่อนนะไปจัดการไอ้ข้างนอกก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาทะเลาะกันใหม่อันนี้อย่านึกว่าไม่เกิดนะเหมือนประเทศไทยเราทะเลาะกันมาเราจัดการแล้วพอกัมพูชามาเสร็จทุกคนร่วมมาเดี๋ยวไปจัดการนี่ก่อนเดี๋ยวไปจัดการกัมพูชาแล้วเดี๋ยวกลับมาทะเลาะกันใหม่ตรงเนี้ยบอกว่าเราประมาทเขาไม่ได้พี่ถึงบอกว่ามันไอ้เรื่องหลังการถ่ายทำมันต่างกันอย่างนี้ผมตัดภาพกลับมาที่การเมืองไทยหน่อยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเราพูดถึงกรณีของอิสราเอลกับอิหร่านกับสหรัฐมาพอสมควรนะครับการเมืองไทยตอนนี้ตอนแรกทรงมันมาดีๆอยู่นะก่อนที่จะมีเรื่องอิหร่านใช่ไหมนอร์ทอเมริกานะเราก็มาแล้วก็ดูว่าการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะจัดตั้งแล้วก็มันก็กำลังห้ำหันกันอยู่ว่าตกลงจะมีพรรคกล้าทำหรือไม่มีพรรคกล้าทำกันแน่นะในรัฐบาลแล้วก็ดูไปดูมาดูทรงแล้ว
เหมือนจะไม่มีพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลนะครั พอมีสงครามปุ๊บเหมือนจะเอามาดีกว่าไหม เอาเชื่อไหมล่ะสถานการณ์มันเปลี่ยน ทำไมคิดอย่างนั้นทำไมคิดว่าเอา เอ้าก็เธอดูคาแรคเตอร์ของโดนัลด์ทรัมป์สิก็มีความเป็นมาเฟียใช่ไหมมีความเป็นอะไรต่างๆเอาบางทีประเทศไทยมันอาจจะเป็นบางทีอาจจะมีความจำเป็นก็ได้นะ ที่ต้องมีคนคาแรคเตอร์แบบนี้ กระทรวงเกษตรเดี๋ยวปรากฏว่ากระทรวงเกษตรเดี๋ยวเจอภาวะวิกฤตสงครามหรืออะไรก็ตามแต่วิกฤตน้ำมันอะไรก็ตามแต่ดีเซลไม่มีทีนี้จะทำยังไงบางทีอาจจะต้องคาแรคเตอร์แบบไหน ในการที่จะต้องมาจัดการกอบกู้ หรือมาหาวิธีช่วยอ่ะ ต้องไปเอาน้ำมันดิบน้ำมันเถื่อนที่ไหนมาไหมต้องคิดแล้วเนี่ยก็ต้องคิด แล้วคนแบบไหนจะไปเอามาได้สมมุติ เห็นไหมอันนี้คือวิธีคิดมันต้องโจทย์มันต้องเปลี่ยนแน่ๆคอยดูสิ เอาละฮะรัฐบาลการคิดว่าตอนนี้การจัดตั้งคือมันยังไม่นิ่งแหละ แต่ว่าโอเคเราก็คาดการณ์ว่าโอเค ภูมิใจไทยเพื่อไทยจับมือกันแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยรวมกันใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ที่เราเคยคุยกันนะเนาะประมาณ200กว่าเสียงเกือบ300เสียงแน่นละ รายงานข่าวว่าแน่นแล้วก็เสถียรแล้วก็อะไรต่างคงไม่มีแน่แล้วนะไปแสงเหนือแสงเหลืองก็ไม่ช่วยแล้วตอนนี้ แต่ปรากฏว่าพอใครจะไปรู้ว่าภาวะสงครามมันจะเกิดวิกฤตอย่างนี้แล้วตอนนี้รัฐบาลเองประชุมครม.ปุ๊บเอาตรงๆนะณเวลานี้ยังไม่มีเขาเรียกว่ามาตรการที่เป็นที่พอใจนะว่าจะมารองรับได้เนี่ยนะเห็นไหมแล้วก็อนาคตอันใกล้ประมาณสักเดือน2 เดือนเนี่ยนาไล่สวนเลือกนาต่างๆต้องใช้น้ำมันดีเซลแล้ว น่าคิดนะประเด็น แล้วทีนี้จะเอาที่ไหนน้ำมันดีเซลไถนาเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับคนกับการร่วมรัฐบาลของพรรคกล้าทำด้วยแหละฮะคือมันเกี่ยวตรงที่ว่าเราจะไปเอาที่ไหนมา อย่างเช่นไปลากเอาที่มาเลเซียมาก่อนไหมน้ำมันเถื่อนกลางทะเลไปเอาที่ไหนมาสมมติเฉยๆนะคะคือวิธีคิดแบบนี้มันต้องคิดแบบคือผู้นำประเทศมันต้องคิดบางทีมันต้องใช้คนแบบไหนอย่างเงี้ยถ้าพี่เป็นนายกรัฐมนตรีพี่คิดนะเนี่ยมันต้องใช้คนแบบไหนเรื่องบางเรื่องใช้คนแบบไหนเรื่องอีกบางประเภทแล้วใช้คนแบบใดคนบางคาแรคเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะไปโอเคอันนี้ผมพอเห็นภาพก็เหมือนบริษัทใช่ไหมฮะเราก็จะรู้ว่าโอเคลูกน้องคนนี้คนนั้นคนนี้มันคาแรคเตอร์ประมาณนี้นะถ้าจะไปเจองานลักษณะนี้ก็ต้องใช้คนประเภทนี้เจอลักษณะนี้ต้องใช้คนประเภทนี้แต่ผมอันนี้ผมรับฟังนะผมไม่ได้รับฟังนะอันนี้ถกกันได้นะเรื่องจริงและนี่เรื่องจริงด้วยแต่ผมดูหน้าอาจารย์ศิโรจน์ดูหน้าอาจารย์ศิโรจน์ก็จะเชื่อเท่าไหร่เพราะว่างานความมั่นคงเนี่ยไม่ได้ต่างกับนั้นใช่ไหมเหมือนบางครั้งเราต้องใช้โจรจับโจรนี่ไงใช่ไหมสมช.ใครจะมาบอกว่าให้ต้องขาวไม่ใช่หรอกไอ้คนทำงานความมั่นคงเนี่ยมันขาวเทาดำเลยใช่ไหมบางคนเฮ้ยเหมือนพี่เนี่ยเมื่อก่อนแก้จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ต้องไปคุยกับคนเห็นต่างไอ้ฝ่ายตรงข้ามที่จะแบ่งแยกดินแดนเราก็ต้องคบจริงไหมดร.ติ่งมันต้องไปคบโดยหน้าที่แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแต่แม่ไม่เป็นฝ่ายโจรเปล่าวะไม่ใช่แต่ไปนั่งคุยอยู่ตรงนั้นแหละไปแอบคุยที่ลับได้ยังไงอย่างเงี้ยมันถูกตั้งข้อสังเกตอย่าง3 จังหวัดภาคใต้สมัยก่อนความมั่นคงก็จะมีว่าเอาโจรจีนไปจับจานโจรอิสลามมันต้องอธิบายความโจรจีนเพื่อเป็นบาลานซ์ ตรงเนี้ยมันมีแต่ตรงนี้เราต้องเป็นข้อสังเกตนะทุกครั้งเนี่ยนายกหนูเนี่ยยังไม่เคยปฏิเสธนะว่าเหมือนจะเอาไม่เอากล้าทำนะเวลามีคนไปถามทีไรเนี่ยจะบอกเฮ้ยยังไม่เริ่มเลยเนี่ยเป็นจุดข้อสังเกตที่เราต้องฟังมันอาจจะมีกระแสข่าวอะไรเต็มไปหมดเลยแต่พอนายกหนูถูกถามทีไรเนี่ยบอกยังไม่เริ่มเลยก็ยังรอเขารับผลก่อนเรารับผลหมายนะเนี่ยเป็นข้อสังเกตที่ถึงบอกว่าเฮ้ยแสดงว่าจะไปปิดจบว่ามันเฉพาะแค่นั้นเนี่ยมันใช่หรือไม่มันต้องย้อนฉากทัดไปหลายอย่างที่เขาเป็นมิตรร่วมรบมาจำเป็นไม่จำเป็นสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยพี่ถึงบอกจะรู้จริงๆเนี่ยวันที่นายกหนูต้องได้เป็นนายกตั้งแต่วันที่เลือกประธานสภานะถ้าเลือกประธานสภาเกิดไม่เป็นตามล็อกนะภูมิใจไทยเกิดไม่ได้เป็นอาการน่าเป็นห่วงเลยนะแล้วถ้าเกิดเอาได้เป็นจริงนะก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นใจนะก็ต้องวันที่เป็นนายกอีกมันถึงจะเกิดขึ้นว่าเฮ้ยใครเป็นใครและเชื่อไหมเสนิดนึงก่อนที่จะไปที่เอาเลยแล้วเชื่อไหมเสว่าแบบที่เสพูดนี่นะแล้วหลังจากนี้ตอนแรกฟอร์มครม.แล้วก็แบ่งเค้กเรียบร้อยแล้วนะเชื่อไหมว่าหลังภาวะวิกฤตน้ำมันเนี่ยนะเค้กนั้นจะเปลี่ยนแล้วก็ต้องเอาก้อนใหม่มาเชื่อไหมแล้วมันนั่งแบ่งกันใหม่แบ่งใหม่จ้าต้องแบ่งใหม่เพราะว่าอะไรกระทรวงพลังงานตอนแรกจะเป็นสมมุติว่าจะเป็นเสแมวนะงานนี้เสแมวไม่ไหวเว้ยต้องเอาคล้ามไพบูลย์มาแล้วไม่ได้ต้องเปลี่ยนสมมติอุตสาหกรรมตอนแรกจะเป็นคนนี้ใช่ไหมไม่ได้แล้วภาคสภาเขาไม่ยอมแล้วตอนนี้วิกฤตก็ต้องเอาคุณทินไปแล้วไม่ได้แล้วไอ้พาณิชย์โอ้โหเจอศึกหนักสวยงามอีลิงติงน้อยไม่ได้แล้วสร้างไม่ได้แล้วมันต้องขาลุยว่าเจ๊ไปอยู่ตรงนี้ก่อนเอาอีกคนนึงมามันอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นคอยดูดิมันจะเขย่าใหม่อันนี้น่าคิดนะอาจารย์ศิโรจน์นั่งเงียบมานานแล้วพอฟังสิให้เหมาะสมตามคุณลักษณะให้เหมาะสมตามคุณลักษณะอาจารย์ศิโรจน์เหมือนผมไม่แน่ใจนะผมอ่านภาษากายออกหรือเปล่านะ
เหมือนอาจารย์ศิโรจน์ก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่าหรือไม่เชื่อหรือเฮ้ยพี่ติ๋ง คือเอาอย่าง พี่ นี้ ติ๋งเกินไปหรือเปล่า ผมว่าแยกสองเรื่องแล้วกันนะครับการเปลี่ยนคนให้เหมาะกับงานเนี่ยอันนี้เป็นหลักการทั่วไปถูกต้องอยู่แล้ว โอเค นะครับ อ่า นที่สองนะครับเรื่องของการเกิดเหตุการณ์อิสราเอลเกิดเหตุการณ์อิหร่านเนี่ยทำให้มันเกิดปัจจัยแทรกซ้อน เช่น กระทรวงพลังงานเดิมเป็นกระทรวงซึ่งอาจจะคิดว่าใครมาเป็นก็ได้ ถ้าตรงใจกับกลุ่มทุนพลังงานใหญ่สุดในประเทศต้องยอมรับความจริงนะครับว่าเวลาเราพูดถึงตำแหน่ง พลังงาน รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานในบ้านเราเนี่ยในสิ่งที่ประชาชนรับรู้นะครับก็คือว่าพรรคการเมืองต่างๆ ที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมักจะไม่ค่อยสนใจว่าเอาใครมาเป็น ขอเพียงแค่คนนั้นเป็นคนที่กลุ่มทุนพลังงานที่ใหญ่สุดในประเทศโอเค เท่านั้นพอโจทย์ที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานจะเป็นใครเป็นมือใหม่ก็ได้นะครับจะเป็นคุณพีรพันธ์หรือว่าเป็นคนอื่นในยุคลุงตู่นะครับหรือจะเป็นคนอื่นในยุคเพื่อไทยนะครับจะเป็นคนอื่นในยุคอนุทินเฟสที่ 1 ได้หมดขอแค่เป็นคนที่กลุ่มทุนพลังงานพอใจ ผมว่ารอบนี้โจทย์กระทรวงพลังงานเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าคุณต้องเอาคนที่บริหารพลังงานเป็น ไม่ใช่คนที่กลุ่มทุนพลังงานพอใจ โอเค กลุ่มทุนพลังงานพอใจกับคนที่บริหารความขาดแคลนพลังงานคนละเรื่องกัน โจทย์นี้เป็นโจทย์ใหม่แทรกซ้อน ซึ่งผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่ยังไม่เคยมีรัฐบาลไหนเจอ โอเค นะครับในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยรัฐมนตรีพลังงานคือคนที่เจ้าของธุรกิจพลังงานโอเค ในยุคแพทองทานในยุคเศรษฐาอนุทินเฟสอื่นคล้ายๆกันแต่วันนี้คุณต้องได้คนซึ่งแก้ปัญหาที่เราจะเกิดวิกฤตน้ำมันนะครับซึ่งมันจะเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับอันนี้คือข้อที่1นะครับส่วนข้อที่2กลับไปถามเรื่องคำถามเรื่องพรรคกล้าทำแล้วคำถามเรื่องพรรคกล้าทำเนี่ยผมยังคิดว่าตัวเลขเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยต้องมีพรรคกล้าทำนะครับอันนี้คือตัวเลขคณิตศาสตร์มันล็อกอยู่แล้วถ้าไม่มีพรรคกล้าทำเนี่ยคุณถูกเพื่อไทยขี่คอจนตาย ซึ่งอาจารย์ศิโรจน์เคยพูดในรายการนี้แหละว่าจะเป็นอย่างนี้ เคยพูดนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมก็ยืนยันตรงนี้อยู่ว่าเวลาผมเจอพวกเพื่อไทยก็งงว่าเอ๊ะอนุทินไม่กล้ามีกล้าทำได้ยังไง เพื่อไทยยังงงไงเพื่อไทยยังงงเพื่อไทยก็งง เจอคนเพื่อไทยก็ยังงง คืองานผมมันต้องเจอคนจากทุกฝ่ายอยู่แล้วครับผมเจอคนของเพื่อไทยเขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมอนุทินกล้าไม่มีกล้าทำเพราะถ้าไม่มีกล้าทำก็เสี่ยงต่อเพื่อไทยขี่คอเวลาผมเจอคนของภูมิใจไทยกลุ่มที่ได้เป็นมีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีเขาก็งงว่าทำไมพี่หนูกล้าไม่มีกล้าทำปล่อยเพื่อไทยขี่คอเจอคนของกล้าทำเขาก็บอกว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาจะได้ไปเพราะไอ้ตัวละครแต่ละฝ่ายทั้งที่ได้ประโยชน์จากการไม่มีกล้าทำอย่างเพื่อไทยเขายังงงเลยว่าทำไมรัฐบาลไม่กล้ามีทำไมรัฐบาลกล้าไม่มีกล้าทำใช่ไหมครับทีนี้มันมีปัจจัยแทรกซ้อนคืออย่างนี้คือว่าหัวใจของการมีหรือไม่มีกล้าทำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องคุณธรรมนัสแต่ว่าอยู่ที่เรื่องว่ากลัวเพื่อไทยพยศไหมนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาอีกชุดหนึ่งว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวละครเข้ามาแทรกแซงเป็นตัวละครที่ทำให้ภูมิใจไทยหรือรัฐบาลอนุทินเนี่ยมั่นใจว่าต่อให้ไม่มีกล้าทำเนี่ยเพื่อไทยก็จะไม่กล้าพยศนะครับมีการพูดคุยกันนะครับระหว่างรัฐบาลกับบุคคลสำคัญว่ารอบนี้ถ้าไม่มีกล้าทำเพื่อไทยก็จะไม่กล้าพยศแล้วก็เจรจากันจนคุณอนุทินเชื่อนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้คุณอนุทินตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่เชื่อการเจรจาของคนคนนั้นถ้าพยศขึ้นมาถ้าเพื่อไทยพยศขึ้นมาแสดงเขาต้องมีอาวุธสำรองหรือมีอะไรสำรองที่จะจัดการกับการพยศใช่ที่ปัญหาคือคุณอนุทินทำไมเชื่อคนที่เจรจาอันนี้ผมไม่รู้คุณอนุทินตัดสินใจถูกหรือเปล่าก็เป็นคนที่อนุทินเชื่อก็แสดงว่าต้องมีบารมีแต่อย่าลืมว่าไอ้การเจรจาให้เพื่อไทยเรียบร้อยเนี่ยมันมีปัจจัยแทรกซ้อนคือคุณทักษิณแกอยู่ในคุกไงใช่ไหมครับเมื่อคุณทักษิณออกจากคุกในเดือนพฤษภาในฐานะของการพักโทษนะครับแล้วจะออกเต็มเหนี่ยวในเดือนกันยาพ้นโทษอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยปัจจัยเรื่องทักษิณเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งหรือเปล่าล่ะคือคนที่จะไปการันตีให้ภูมิใจไทยมั่นใจว่าเพื่อไทยเรียบร้อยเนี่ยในสุดคุณก็ต้องดูว่าเมื่อคุณทักษิณออกมาคุณคุมคุณทักษิณได้ไหมล่ะวางมือแล้วท่านวางมือท่านออกมาท่านจะไม่ยุ่งการเมืองคุณได้ยินคำว่าวางมือกี่รอบแล้วครับจากคุณไม่แต่อันนี้ท่านวางมือจากอันนี้ผมฟังจากท่านอดีตนายกอุ้งอิงไงท่านที่ไปเยี่ยมวันนั้นใช่ไหมแล้วออกมาบอกว่าท่านก็เตรียมที่จะพักโทษแล้วเดี๋ยวท่านก็จะวางมือครับตามนั้นครับ ถ้าผมมีโอกาสได้เจอท่านอุ้งอิงอีกทีหนึ่งผมก็อยากจะถามท่านว่าตกลงเป็นยังไงนะครับใช่แต่ผมว่าก็นั่นแหละครับก็เรื่องทักษิณวางมือจากเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะครับอาจารย์ยังคิดว่ากล้าทำจะอยู่ในสมการรัฐบาลใช่ไหมใช่ผมคิดอย่างนั้นพี่ยังให้น้ำหนักเช่นนั้นคือตัวเลขทางคณิตศาสตร์กับตัวบริบทของมันนะมันมีความจำเป็นเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะฟังอะไรก็ตามแต่ว่ามันมีคนที่สามารถกำกับมีรัฐพันลึกกำกับให้เป็นเช่นนั้นได้เนี่ยแต่ถ้ากับในตัวของ
ท่านทักษิณเนี่ยมันไม่มีอะไรไปกำกับหรอกเชื่อพี่ แล้วยิ่งเป็นไม้แก่ดัดยากด้วย ยิ่งแก่ยิ่งดัดยากนะลูกอาจจะพูดว่าไม่เอาแล้วพ่อเองยังเคยพูดเองแล้วผมไม่เอาแล้วกลับมาเลี้ยงหลานนะเอาเจ้าตัวดีกว่าไม่ต้องไปเอาคนอื่น เอาเจ้าตัวดร.สิงห์ ตอนกลับมาเมืองไทย ผมกลับมาเลี้ยงหลาน ไม่ยุ่งเรื่องการเมือง แล้วนเลี้ยงไหมล่ะแล้วพอแสดงให้กำกับพอยนั่นบอกให้เดินตามบทมันบางครั้งต้องนอกบทครับ นอกบทเดี๋ยวเราได้แต้มชนะท่วมท้นเลย ชนะพักส้มท่วมท้นในบทอย่างเดียวไม่พอเอานอกบทบ้าง นอกบทไปนอกบทมาบรรลัยกันทั้งหมดเลย นั่นแหละพี่ถึงบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ต้องเข้าใจตัวตนท่านนะไอพี่เนี่ยเข้าใจตัวตนตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนเตรียมทหารตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะคุณพ่อพี่เนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณพ่อท่านนายกทักษิณนะคุณพ่อพี่เนี่ยแล้วคุณอาพี่เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่นายกทักษิณมาเป็นตำรวจติดตามนะ ใช่ อ๋อเหรอฮะ ตำนานประวัติศาสตร์เนี่ย ตำนาน นายเลิศชินวัตรเนี่ย เนี่ย คือเพื่อนของพ่อพี่ อ๋อ พี่ถึงบอกนะพรรคเพื่อไทยใครจะมาบอกว่ารู้จักท่านทักษิณเนี่ยถามว่ามีใครรู้จักมากกว่าผมบ้างครับ เพราะท่านมารู้จักตอนที่มาเป็นนักการเมืองไอ้ผมเนี่ยมันเห็นกันมาตั้งแต่ เด็ก ตั้งแต่คุณทักษิณไปหิ้วกระเป๋าให้กับ ถูก ท่าน ต้อง รัฐมนตรีนามสกุลพัฒนา พัฒนาถาบุตรเนี่ยที่เป็นคน18 เสียงให้หม่อมพิฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี เนี่ยที่มา นี่แหละเจ้าของตำนาน นี่แหละ แล้วก็วิทยายุทธนี่แหละถึงเป็นครูการเมืองให้ท่านนายกทักษิณ นี่ตัว พัฒนา จริง ถาบุตรนี่แหละ ฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าเฮ้ยแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องยอมรับนะเอาท่านจะหยุดไปได้ยังไงอ่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยแผลเป็นของท่านเป็นตำหนิตรงเนี้ยท่านเสียหายมากนะว่าเอ้ยมันเสียหายว่าเข้ามาเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ครอบครัวและอะไรต่างๆเนี่ยไอ้สิ่งที่เคยทำมาถูกลบล้างไปหมดฉะนั้นถ้าจะลบล้างให้ตัวเองออกจากการเมืองเนี่ยเฮ้ยมันต้องให้ภาพมันดูดีหน่อยสินี่ภาพจะดูดีได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องอยู่ในการเมืองอีกอ่ะเพื่อจะต้องมาลบไอ้สิ่งที่ว่าถูกกล่าวร้ายฉะนั้นพี่ยังเชื่อเพียงแต่ว่าจังหวะและโอกาสไอ้ตอนนี้ก็อาจจะแกล้งหมอบก่อน ใช่ผมว่า ไม่ได้ ก็ แกล้งหมอบใช่ แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ แกล้งหมอบถึงพฤษภา และอีกอย่าง แล้ว นะ จทะลุเพดานเต็มที่ตอนเดือนกันยา และอย่างที่สีโรจน์พูดไม่ ใจเย็ ยิ น นและคนที่มีทรัพยากรแบบท่านเนี่ย ใช่ เฮ้ยถ้าไม่มีทรัพยากรอีกเรื่องนะอีกเรื่องไอการที่มีทรัพยากรแบบท่านทักษิณเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยมันเพียงพล้ำพ่ายแพ้เนี่ยไอพอนักรบห้องแอร์ช่วยเปลี่ยนชุดเนี้ยเพราะถ้าชุดนี้ยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็แพ้ซ้ำซากนะเพราะจริงๆเนี่ยคนมีทรัพยากรแบบเนี้ยทำการเมืองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับนี้ของประเทศเนี่ยจริง ๆ มันต้องจบด้วยรัฐบุรุษนะมันไม่ใช่ไปจบที่คุกอ่ะ ใช่ อันเนี้ยมันคือความผิดพลาดของทีมที่ยืนยัน คนที่มีทรัพยากรเหมือนถ้าดร.สิงห์เนี่ยเหมือนศิโรจน์บอกถ้าผมมีทรัพยากรมันไม่น่าจะจบแบบนี้นะแล้วมันก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ต่างประเทศนานขนาดนี้นะไอการที่ไปอยู่นานเนี่ยมันสะท้อนถึงทีมงานในการอำนวยการยุทธ วางแผนผิด ถูกต้อง ถ้าเป็นนักการทหารก็บอกว่าเฮ้ยทรัพยากรแบบนี้แล้วเหมือนไปรบแพ้เขาบอกเฮ้ยมันไม่รู้จะโทษใครอ่ะจริงปะโอ้โหกำลังรบขนาดอย่างเงี้ยเหมือนสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดมารบกับประเทศไทยแล้วสหรัฐแพ้เนี่ยนะเฮ้ยมันต้องตำหนิใครกันเนี่ยเชื่อไหมทรัพยากรแบบนั้น ทั้งหมด คือผมว่าที่พี่แม่พูดสั้นๆ คือว่าคุณทักษิณเนี่ยรบไม่ชนะเพราะว่ามันมีคนที่เกาะกินคุณทักษิณไงลบ โอเค ลบแพ้กูก็อยู่ได้อะคุณทักษิณเจอคนแบบเนี้ยชีวิตถึงเป็นแบบเนี้ยแพ้แค่ไหนพวกนี้ก็เกาะกินต่อ ใช่ครับผมเหมาะสมครับนายา อยู่ในคุกไปครับท่านเพราะผมเป็นหัวหน้าเอง อุ้ย something like that ดร.มลิกาหางานให้ผมเหมือนกันเนี่ยหางานในการ ก็มันก็ประมาณนั้นน่ะก็ดูดิเอาฟังจากเสแมววิเคราะห์ นี่เขาอยู่ท่านยิ่งรักษณ์ด้วยนี่ เริ่มมีจำเลย3 คนผมไม่เกี่ยวไม่ต้องโยนไม่ใช่ผมนะ ไม่เกี่ยว คุณ3 คนเกี่ยวกันเองนะ ไม่เกี่ยว เรื่องหัวหน้า ผม พู พู ด ด เนี่ย เสมาเป็นคนพูดงั้นเชิญเสพ ที่พี่พูดเนี่ย โยนมา ก็พูดจากข้อเท็จจริงจริงไหมมันไม่ได้พูดแบบว่าไป ใช่ ตี ใช่ จินตนาการไปพี่พูดจากข้อเท็จจริง อย่างนี้ครับคุณผู้ชมเราก็ต้องรอดูวันนั้นแหละวันที่โหวตประธานสภานะครับโหวตท่านนายกนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยสมการของการเมืองพรรคการเมืองจะออกมารูปแบบไหน ค่ะ แต่ทั้งสองท่านนี้ ค่ะ ชัดเจนบอกว่าต้องมีพรรคละยังไงก็ดูคณิตศาสตร์ทางการเมืองต้องมีพรรคกล้าท ค่ะ ำพี่ติ่งเห็นประเด็นนี้ด้วยไหมเห็นด้ว คื ย อ ไหม พี่มั่นใจว่าจริง ๆ ไม่มีแล้วแหละแล้วก็ไม่มีตั้งแต่มารอบที่แล้วพี่ก็มั่นใจไม่มี โอเค เธอ ตอนนี้ก็ รู้ไหม ยังตอนนี้ เธอรู้ไหมฉันลงไปเนี่ยแกโทรกลับมาเว้ย ใครโทร ท่านคนนั้นน่ะ ท่านธรรมนัสเหรอ ใช่โทรกลับมา โอ้ยวันนั้น แล้วฉันก็บอก ตรงนี้แล้วบอก เออ ติดต่อท่านธรรมนัสด้วย ใช่ ลองโทรกลับไป3 รอบใช่ไหม เออ
เขาเหมือนบล็อกเบอร์พี่ ใช่ ติ่ง เห ไป มือนบล็อกเบอร์ไม่ พอลงไป เขาปิดเบอร์ พอจบรายการลงไป เขา แล้วเขาโทรกลับมาโทรกลับมาฮะ ใช่แล้ว ท่านธรรมนัฐโทรกลับฮะ โทรกลับ คุยกันยังไงคุยกันยังไง คุยว่าเมื่อกี้อยู่ในรายการ แล้วไอ้อย่างไปห้าสายกันบอกว่าพอดีว่าแกยุ่งอยู่ แล้วฉันแกก็เลยให้กำลังใจฉันเรื่องไอ้ลงเลือกตั้งก็เลยคุยกันเรื่องเลือกตั้งกทมแกก็บอกว่าแกไม่ส่งแล้วพี่ส่งใครไหมพรรคพี่ส่งใครไหมแกบอกไม่ส่งติงลุยเลยแน่ อ้าวแล้วเราถามเรื่องการร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม ก็ รัฐ ถา บาล มแล้วแกก็บอกว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมก็ได้ เราก็สามารถในการที่จะอยู่แบบไหนก็ได้ แต่แกพูดว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมก็ได้ อ๋อเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าบางท่านอาจจะงงว่าตกลงทำไมคุณมริกาไปรู้จักกับท่านธรรมนัฐได้ยังไง อยู่บ้านเดียวกัน บ้านเดียวกัน บ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกั ใช่ไหมแกไม่ได้อยู่ คุ้นเคยกันอยู่ ไม่ได้ห่างกันมากใช่ไห ไม่ ม ได้ห่า บ้าง น กัน อะ มากคุ้นเคยกันเขาเป็นเศรษฐีฝั่งนู้น ส่วนฉันเป็นพลเมืองฝั่งนี้ บ้านพะเยา อยู่คนละกวานอยู่กันคนละซีกอยู่เขาเรียกบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ รวยคนละฝั่งของกวานสรุปง่าย เปล่าเราไม่ได้รวยเรา คุ้นเคยกัน ป็ มานานยังคุ้นเคยมานานยังครับ โอ้ก็ตั้งแต่แกกับคุ้นเคยกันมานานแล้ว 20 ปีได้ ตั้งแต่เซไอซ์ยังไม่ตายอ่ะ น่าจะ10-20 ปี ก็ประมาณสักได้ประมาณสักหลังไอทีวีอ่ะ อ๋อโอ้ คื นานละ คือแกมีทะเบียนบ้านอยู่หลายที่แกไปมีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพแล้วก็แกก็ไปเอาทะเบียนบ้านไปอยู่นราธิวาสอะไรอย่างเงี้ยแต่มาสเตอร์แลนด์แกคืออยู่ที่พะเยา โอเค แกเป็นนักเรียนเขาเรียกสอบเข้าโรงเรียนในร้อยได้ตั้งแต่ตอนสมัยเรียนพะเยาไง โอเคอย่างนี้นะสองท่านนี้บอกว่ายังไงก็ต้องมีกล้าทำดูสมการทางการเมืองแล้ว แต่คุณติ่งบอกว่า ไม่น่ามีแหละ ไม่น่ามีแล้ว ไม่น่ามี เพราะอะไรฮะสั้น สั้นๆก็คือน่าจะมีโจทย์มาแหละ โจทย์ว่าไม่ต้องมี มันน่าจะมีโจทย์แหละคิดว่านะโจทย์แกเย ๆ อะ ทำไมเวลาเอาเหรอ โจทย์แกเยอะนะ ๆแต่เรื่องโจทย์ไม่ต้องมีเนี่ยอันนี้จริงนะครับแต่ไอ้โจทย์เนี่ยผมก็ยังอยากจะเตือนคุณอนุทินว่าอย่าไปฟังโจทย์เยอะ เพราะว่าไปฟังโจทย์เยอะเดี๋ยวเพื่อแล้วคุณถูกเพื่อไทยขี่คอคุณเอาไหมล่ะนึกถึงคุณทักษิณออกมาครับ โอเค คุณอนุทินเคยอยู่กับคุณทักษิณแล้วก็นักลบห้องแอร์ของคุณทักษิณทุกคนเนี่ยคุณกล้าเหรอ โอเคได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่โจทย์ของรัฐบาลชุดหน้าเนี่ยกำลังจะเดือนหนึงจะตั้งแล้วเนี่ยของนายกเนี่ยคือโจทย์คือนี่แหละภาวะไอ้เรื่อง โอเค น้ำมันนี่แหละ แต่ผมว่าโจทย์ใหญ่คือเรื่องการเลือกตั้งคนก็ยังคลางแคลใจอยู่นะคือแผลของการเลือกตั้งครั้งนี้มันเละจริงๆนะใช่ไหมครับคือแบบแล้วนอกจากเละเนี่ยกกตก็ฟ้องปิดปากคนไปทั่วเนี่ยคือมันทำให้การเข้ามาสู่อำนาจของคุณอนุทินเนี่ยมันหมองมัวไปด้วยไง ไม่ค่อยใสสะอาด มันก็โอ้โหก็อย่างเคสสุพรรณเห็นไหมครับคือแบบนับใหม่พรรคประชาชนครั้งแรกได้100 กว่า นับครั้งที่ 2 คะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 200 กว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยครั้งแรกนับแรกครั้งแรกได้ 460 นับใหม่เหลือ 220 อย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรอ่ะ นับผิด มันจะนับผิด หรือเปล่าผมไม่รู้ นับพักคือคะแนนนับครั้งที่2วันที่22เนี่ยพรรคประชาชนได้ 260 แปลว่าในการนับครั้งแรกซึ่งเขาได้ 120เนี่ยก็แปลว่ามีคนที่เลือกพรรคประชาชนประมาณ 260 คน ซึ่งคะแนนถูกนับเป็นพรรคประชาชนแค่ 120 มันหายไปยังไง หายไปได้ยังไง คนกาคะแนนหน้าหน่วยมันทำอะไร เจ้าหน้าที่เซ็นรับทำยังไง แล้วคนสังเกตการเขาต้องสังเกตด้วยเลยยก ก็ ขึ้นมา ก็หน่วยนั้นมันไม่ยอมไม่หันออกไงมันหันเข้าไปข้างหลังไงมันเกิดขึ้นอะไรอ่ะคือมันไม่เคยมีการเลือกตั้งขนาดที่มันเป็นปัญหาแบบนี้อ่ะ นั่นนะฮะคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆผมขออีกสมการเดียว แล้วจะเป็นคำถามสุดท้ายในการวิเคราะห์ คุณเทพไทยเสนพงศ์นั่งอยู่ในรายการเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว คุณเทพไทยพูดบอกเสนออีก เสนอยุทธวิธีดัดหลังภูมิใจไทย ดัดหลังภูมิใจไทยยังไง เพื่อไทยออกมาจับมือกล้าทำโหวตไม่โหวตนายกอนุทิน นั่งอยู่นั่นแหละไม่โหวต ไม่ออกเสียงงดออก ไม่ เสียง งดออกเสียง ไม่โหวตผ่านไปท่านอนุทินผ่านไปก็ต้องคนที่สองใช่ไหมผ่านไปคือสุดท้ายจบไม่มีแล้วค่อยเสนอคุณเท้งขึ้นมาแล้วก็โหวตคุณเท้งเสร็จปุ๊บภารกิจก็คือจะขึ้นมาแล้วก็จะยุบสภาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เรื่องของคุณเท้งไปว่าเรื่องตกลงกันยังไง แต่ว่าเพื่อไทยกับกล้าทำจะต้องจับมือกันเหนียวแน่นซึ่งวิธีการแบบนี้ทั้ง3ท่านคิดเห็นยังไงว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าเป็นไปได้นะคนดีลต้องแข็งแรงมาก คนดีลโอเคอย่างนี้ก่อนที่จะไปฟังทั้ง3ท่านเดี๋ยวผมให้พี่ขออนุญาตมอบของดีๆก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณ เสียแมว ค ค รั รับ บอาจารย์ศิโรจน์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสดูทีและบิวเบอรี่กลิ่น
ลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เมโดมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับซึ่งต้องขอบคุณอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเราเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับขออนุญาต ขอบ นะ คุ ครั ณ บ ครับ อันนี้คือยายาดมสมุนไพรตามังกรท อัน อง นี้ได้ นะครับ ใช้จริงนะ อันนี้ของดีฮะคือได้ใช้จริงหมดแหละ แม่ฉันชอบมากเลย นี่นะฮะแต่วันนี้ขอแนะนำครับจากอ้วยอันโอสถนะครับก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถนะบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตต่อนะครับอมเสร็จดมเสร็จแล้วขอให้รับประทานถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะครับท้องอืดท้องเฟ้อฮะต้องนี้ฮะยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายครับมอบให้ท่านละ 2 ขวดด้วยนะครับอันนี้คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทครับเข้าถึงง่ายจริงๆครับจาก HK Pharmaceutical แล้วผมบอกได้ครับอันนี้คือมาตรฐานสากลจริงๆนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายฮะลองดูครับบอกให้รอแล้วแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับลองดูครับถ้าท่านอยากทานยาท่าน้ำขาวแล้วนะฮะลองตัวนี้ฮะ49 บาทเท่านั้นฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับขอบคุณนะฮะผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่ฮะของดีนะครับพี่ติ่งผมวางตัวนี้นะรสหนึ่งนะเซมลครับขออนุญาตท่านนะครับวางตัวนี้นะครับท่านอดีตเลขาสมชนะฮะท่านฮะในยุคสมัยของท่านยิ่งรักษณ์ชินวัตรใช่ไหมฮะครับใช่ครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ไปทำกับข้าวกิน รสหนึ่ง โอ้ นะครับขอบคุณมากครับ ดีเว้ย ต่อกันที่อันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนี่ โอ้ บัดดี้ดีนนี่ฮะ อ่า เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อย เติมนมก็อร่อยลงตัวนะฮะทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมเลยนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ขอบคุณมากนะครับนี่มอบให้ท่านละ1 ซองลองไปดูนะครับนี่นะครับพี่ติ๋งครับขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณ ข มา อก อนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับและต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook ครับ Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen ขอบคุณครับต่อกันที่สุดท้ายสุดของการมอบสินค้าจากผู้ใหญ่ใจดีของเราอันนี้ครับคุณผู้ชมครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะฮะสแกน QR Code หน้าจอตรงนี้ได้นะครับมอบให้ท่านละ1 ชุดเลยนะครับนี่มาว่าข้างนะครับขอบ ขอบคุณมากครับ ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้ผงซักฟอกนี่ เลิศ ชมหลายท่านนะฮะก็บอกว่าเราเป็นร้านขายของช ก็ดีแล้วอะครับ ำโชว์หวย เออ ดีฮะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุน สปอนเซอร์เยอะมาก สปอนเซอร์นะฮะ รายการเนี้ย ที่สนับสนุนรายการของเราไม่นั้นเราก็คงอยู่กันไม่ได้ต้องขอบคุณฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละคุณผู้ชมไปต่อกันที่ซีนาริโอสุดท้ายสุดให้ 3 ท่านวิเคราะห์ดร.มาริกาจะวิเคราะห์ก่อนท่านแรกก็คือสมการที่คุณเทพไทยเสนพงศ์เสนอนะครับ
ยุทธการดัดหลังภูมิใจไทยก็คือให้เพื่อไทยอยู่นิ่งไม่ต้องโหวตท่านอนุทิน และจับมือกับกล้าทำแล้วไม่โหวตด้วยกันนะไม่โหวตเลยไม่โหวตจนสุดท้ายตีตกไปท่านอนุทินจบไม่ผ่านใช่ไหมท่านน่าจะเป็นรองเสียศักดิ์บ้างหรือท่านรองเสียศักดิ์ไม่ผ่านเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็เสนอคุณเท้งขึ้นมาแล้วโหวตคุณเท้งอย่างนี้จะมีความชอบธรรมมากกว่ารัฐบาลไฟจราจรเพราะว่าคุณเท้งเขาพูดชัดเจนพรรคประชาชนพูดชัดเจนว่าจะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งถูกต้องไหมแต่แบบนี้ไม่ได้เป็นแข่งแล้วก็คือคุณจัดตั้งไม่ได้นี่คุณโหวตนายกไม่ได้นี่งั้นเราก็มาวิธีนี้ก็คือเพื่อไทยกล้าทำต้องจับมือกันเหนียวแน่นเลยจับมือเหนียวแน่นไม่โหวตแล้วพอถึงเวลาก็เสนอชื่อคุณเท้งแล้วโหวตให้คุณเท้งแล้วสุดท้ายหลังจากโหวตแล้วเป็นรัฐบาลแล้วเป็นนายกแล้วคุณจะทำยังไงต่อคุณก็ว่ากันไปจะยุบสภาจะอะไรว่ากันไปวิธีแบบนี้จินตนาการโอเคต่อสายคุณเทพไทยเสนพงศ์นะจินตนาการเลยเหรอฮะเป็นไปไม่ได้เหรอฮะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ1,000%อันที่หนึ่งนะเท้งกับผู้กองเนี่ยจะคุยกันยังไงก่อนโอ้โหอันที่หนึ่งคอนเนคชั่นไม่มีเลยหรอนะอันที่หนึ่งก่อนอันที่สองคือนะกับกรณีที่ว่าประชาชนจะไปคุยกับเพื่อไทยเนี่ยนะอันนี้ก็เอาตรงๆคือณเวลานี้นะมันก็ยากโดยสรุปเลยคือเราก็ไม่อยากจะไปนี่หรอกแต่1,000%เป็นไปไม่ได้อย่างนี้คือคุณเทพไทยเขาพูดพอจบรายการไปนอกรอบนะคุณเทพไทยคุยกับผมตรงๆบอกว่ามันต้องมีคนที่เป็นมือประสานจริงๆคือแบบเป็นคนที่มากบารมีสามารถที่จะซึ่งไม่มีภาคมากบารมีอยู่ในคลองเปรมคนหนึ่งที่เหลือก็ไม่ได้ละอันที่สองพรรคประชาชนไม่มีใครมากบารมีแล้วก็มากบารมีที่สุดก็คือคุณธนาธรเนี่ยก็คุยได้คนเดียวคือในคลองเปรมก็เลยไม่มีตัวประสานไม่มีที่จะทำเป็นไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จบเลยคุณติงบอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยโอเคผมไม่แน่ใจว่าเซมแมวหรือก็อาจารย์ศิโรจน์ถ้าถามผมมันก็เป็นคือเข้าใจว่าคนแรกที่พูดเนี่ยอาจารย์ปริญญานะครับแกไปพูดแล้วก็พี่เทพไทยก็มาพูดประเด็นคล้ายๆกันแต่ผมว่าคือบางอย่างมันเป็นโมเดลในห้องทดลองมันเป็นได้ห้องทดลองอะไรมันก็เป็นได้หมดนะครับสมการบวกเลขมันเป็นได้หมดแต่ว่าผมว่ามันไม่มีทางเกิดหรอกเพราะว่าที่พี่เทพไทยพูดหรืออาจารย์ปริญญาพูดมันต้องมีตัวประสานเนี่ยตัวประสานสำคัญที่สุดคือประชาชนของประเทศเนี่ยเขาไม่ยอมรับวิธีเล่นแบบนี้กันไงนะครับคือผมว่าพรรคประชาชนเองเขาก็ประกาศว่าเขาจะไม่แย่งพรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่พรรคเพื่อไทยกล้าทำไม่ยอมบวชคุณอนุทินนะครับมันก็คือการจงใจกลั่นแกล้งไม่ให้พรรคอันดับหนึ่งเขาได้เป็นรัฐบาลนะดังนั้นมันเป็นสิ่งที่มันพรรคประชาชนเขาไม่ทำไม่เอาอยู่แล้วนะครับแล้วทั้งเพื่อไทยหรือกล้าทำเองเขาก็คงไม่อยากจะให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเร็ววันด้วยเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองต่างๆที่มีการใช้ทรัพยากรในการเลือกตั้งไปเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทันได้แอมอำนาจรัฐเลยเนี่ยนะครับจะให้เขาไปโหวตคุณณัฐพงศ์โดยที่ณัฐพงศ์ก็ไม่ได้ขอด้วยเนี่ยนะครับเพื่อให้ยุบสภานะครับโดยที่ตัวเองก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเลือกตั้งปี69เลยเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วข้อที่3ก็คือผมคิดว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับคนไทยทั้งประเทศก็ยอมรับไม่ได้นะคือวันนี้พรรคภูมิใจไทยเขาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องให้เขาเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลไปนะครับส่วนการที่เขาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้วเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องไปว่ากันในทีหลังการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะมีปัญหาแต่มีปัญหาแค่ไหนก็ตามจะไปบอกว่าการจัดการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องทำให้เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยว่ามันก็ยังไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นสูตรนี้เป็นสูตรซึ่งพูดในตัวเลขก็ได้พูดในห้องทดลองก็ได้แต่ในความเป็นจริงถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมว่าประชาชนก็ไม่ยอมรับนะครับเพื่อไทยกล้าทำก็คงไม่ทำแล้วพรรคประชาชนก็คงไม่เอาเห็นไหมจะเสริมอะไรไหมคือทางตัวเลขคณิตศาสตร์เป็นไปได้แต่ปัจจัยเนี่ยมันตามที่ดร.ติ่งทั้งศิโรจน์พูดเนี่ยมันยากที่จะเกิดนะครับแล้วจริงๆถึงขั้นเป็นไปไม่ได้ไปเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยแต่พี่ยังยืนยันว่าจากไอ้ผลการเลือกตั้งคราวนี้ที่บทสรุปแต่พี่เชื่อว่าคนทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ชอบทำหรอกฉะนั้นแน่นอนพรรคอันดับหนึ่งก็จะต้องได้เป็นแต่สุดท้ายจากไอ้ผลของที่มาเนี่ยมันจะทำให้ที่คาดหวังว่าจะอยู่ยาวเนี่ยพี่ยังเชื่อมั่นสุดท้ายอยู่ไม่ได้ยาวใช่อ๋อเหรอฮะใช่ไม่ถึง4 ปีถูกต้องเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยพอเรื่องความไม่ชอบธรรมเนี่ยมันจะกับสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นต่างๆทั่วไปเนี่ยเราคิดว่ามีรัฐบาลเร็วแล้วจะแข็งแรงสุดท้ายรัฐบาลเนี่ยจะไม่แข็งแรงความเป็นมาจากความไม่ชอบธรรมเนี่ยไปดูได้เลยจากประเทศเพื่อนบ้านเราเอาง่ายๆเถอะรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเลือกตั้งมาเรียบร้อยชนะเป็นเด็ดขาดแล้วมีใครยอมรับมั้ยถอยกลับไปประเทศที่มาลุกรานเรากันอยู่เนี่ยกัมพูชาก็เหมือนกันมาไม่เคยมีฝ่ายค้านแต่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมชัดเจนแข็งแรง1 เดือนจบเป็นและของเราเนี่ย
ไอ้พิสูจน์ทราบเนี่ยไอ้คำว่ารับไม่รับเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วเพราะจริงๆมันคือไม่รับ แล้วพรุ่งนี้จะมีการพิสูจน์ทราบระดับเด็กประถมด้วย ระดับ ที่ให้ เด็ก เห็น ประ ว่า ถม ไม่รับ อ่า ใช่ไหมฉะนั้นมันก็จบโอเค บอกเมื่อมันไม่รับ แต่บางคนบอกว่าเอ้ยยังไม่โมฆะดังเดินไปต่อ แต่ไอ้ความไม่ชอบธรรมที่มันค้ำยันอยู่อะที่บอกสุดท้ายเนี่ยพอพื้นฐานมาจากความไม่ชอบธรรมเนี่ยมันไปต่อยากไม่ว่ากรณีไหน เพราะว่ามันจะเป็นเหตุปัจจัยที่คู่แข่งขันของเราเนี่ยในบริบทที่ของโลกที่มันต้องแข่งขันกันเนี่ยนะครับจะเอามาอ้างว่าเฮ้ยไอ้รัฐบาลนี้อย่าไปมาประเทศผมดีกว่าไอ้รัฐบาลประเทศนี้มันมาจากความไม่ชอบธรรมเดียวก็ไปไม่รอด แล้วมหาอำนาจเหมือนกันที่บอกว่ารับรองเราเนี่ยแต่สุดท้ายไอ้เงื่อนไขความมาไม่ชอบธรรมเราเนี่ยจะถูกมากดเอาเองใช่ไหมเพราะตอนนี้ที่สหรัฐเข้าไปแทรกแซงกับประเทศอื่นที่ไปเปลี่ยนผู้นำเนี่ยมาจากพื้นฐานแล้วอ้างว่าผู้นำมันมาไม่ชอบธรรมเวเนซุเอลาเฮ้ยมันมาจากยาเสพติดโคลัมเบียแล้วตอนนี้จะมาคิวบานะมันจะมีพื้นฐานว่ามันมาจากความไม่ชอบธรรมฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไอ้เรื่องตรงเนี้ยเฮ้ยชนะกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ตอนนี้ที่สิโรจน์ยกตัวอย่างอะคนเริ่มตั้งปุจฉาแล้วและตอนนี้คนมีความเข้าใจน่าจะตรงกันไปแล้วนะว่าไอ้การเลือกตั้งคราวนี้ที่มันไม่ชอบทำเนี่ยมันเกิดจากการออกแบบเลยออกแบบให้เกิดการเลือกตั้งมาที่เป็นสู่ผลตรงนี้ซึ่งถือว่าอันตรายใช่ครับ คุณผู้ชมรอติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ๆวันนี้ถ้ายังไม่ได้เติมน้ำมัน ไปเติมน้ำมันกันก่อนไหมตอนเนี้ยเชลเขาประกาศเนาะเชลประกาศขึ้นราคาน้ำมันนะผมตกใจเลยนะดีเซลขึ้นที1 ลิตรละ4 บาทกว่าไอ้ฟิวเซฟดีเซลอ่ะนะฮะแล้วก็แล้วมี E20 ใช่ไหมบาท50ใช่ไหมแก๊สโซฮอล์95เพิ่มเป็นบาท50นี่คือของเชลนะเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไงรัฐมนตรีพลังงานทำอะไรก็ไม่ได้ไปได้ทำได้แค่ติติงนี่นะฮะนี่คือราคาล่าสุดเป็นอย่างเงี้ย โอ้ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วยังมีของบริษัทอื่นด้วยเนาะที่ตอนนี้ทยอยมา ทยอยขึ้นแล้วนะทยอยขึ้นแล้วนะนี่คือขึ้นแบบเฮ้ยอะไรเว้ยทำไมขึ้นเขาเพิ่งเกิดเมื่อ2 วันที่3 วันที่แล้วขึ้นเลยรัฐมนตรีต้องควบคุมนายก ขึ้นเลยอ่ะเพราะว่าน้ำมันที่ขึ้นตอนนี้เป็นน้ำมันที่มาตอนราคาเก่า ใช่ราคา เรื่องนี้รัฐบาลต้องจัดการ ใช่ไหม มันคือการเอาของเก่ามาขายในราคาใหม่ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตถ้าสงครามมันจบเร็วเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้ขึ้นราคาน้ำมันกำไรฟรีเลยนะ ใช่ คือเรื่องนี้รัฐบาลต้องคุมนายกก็ต้องคุมแล้วมีอำนาจคุมได้ด้วย เพราะน้ำมันที่ขายตอนนี้ไม่ใช่น้ำมันที่มาจากช่วงราคาแพงมันคือน้ำมันราคาของเก่าแต่มาล่างราคาใช่คุณซื้อมาในภาวะที่ไม่มีเหตุการณ์คุณต้องขายสต็อกนี้เนี่ยในราคาเดิมให้กับประชาชนยกเว้นเนี่ยถ้าเกิดสต็อกที่กำลังผ่านด่าน นั่นอีกเรื่องนึง มานะ นั่นอีกเรื่องนึง อันเนี้ย รัฐบาลต้องจัดการ เป็นการขึ้นราคาที่ผิดแล้วก็ต้องโดนจับเพราะอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องควบคุมราคากระทรวงพาณิชย์เนี่ยช่วยโอกาสแล้วกระทรวงพาณิชย์ต้องจับเหมือนที่ไปจับพี่ม้าห่อหมกอ่ะอันเนี้ยใหญ่กว่าห่อหมกเลยอันนี้ใหญ่กว่าห่อหมกเลยเนี่ยอันเนี้ยไปจับเลยเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ต้องออกมาทั้งกระทรวงปลัดต้องเดินนำมากันรัฐมนตรีต้องเดินนำไปที่บางจากเลยเนี่ยไปเลยเชลเนี่ยต้องจับก่อนเลยนี่แหละขึ้นราคาเกินควรเอางี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องมีความชัดเจนแหละว่าตกลงไอ้เรื่องราคาน้ำมันอะไรพวกนี้มันคือถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรืออะไรยังไงคือถ้าฟังจากที่ถ้าวิเคราะห์มาตรงนี้นะครับผมถึงประหลาดใจไงว่าเพิ่งเกิดใช่ไหมฮะเขาเพิ่งบอกไอ้ฮอร์มุดเพิ่งปิดแล้วประกาศขึ้นราคาเลยเดี๋ยวก่อนนะประกาศขึ้นราคาได้มันนี่กลายเป็นทำให้ประเทศเรากลายเป็นแหล่งเก็งกำไรราคาน้ำมันล่วงหน้าซึ่งไม่ได้ เมื่อกี้มีป้ายขึ้นบอกว่าน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วเนี่ยหมดจริงหรือไม่ก็ไม่มีใครไปตรวจไอ้นี่คือมันปิดไว้เพื่อที่รอขายแพงเนี่ยเสี่ยงมากน้ำมันหมดแล้วเนี่ยนี่คือเจตนาปิดแม่นี่มันฝั่งแม่สายมันมี อันนี้ฝั่งแม่สายปะ ฝั่งพม่ามาซื้อไงเราก็ไม่ทราบหรอกว่ามันต้องมีคนไปตรวจไงพาณิชย์จังหวัดก็ต้องไปตรวจอันนี้ต้องลงตรวจเลยอันนี้น่าคิดคุณผู้ชมฝากไว้นะครับ เป็นประเด็นสุดท้ายเพราะว่าอันเนี้ยมันกระทบเราโดยตรงเลยแหละนะครับผมถึงบอกนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วันออกกลางนะครับมันเป็นเรื่องไกลตัวที่ใกล้ตัวครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านแล้วเดี๋ยวขอดูโหวตกันนิดนึงนะครับเราถามท่านนะฮะแบบง่ายๆคุณคิดว่าแนวโน้มมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะสงครามโลกครั้งที่3นะครับแนวโน้ม 65%ไม่มีแนวโน้ม 21% ไม่แน่ใจที่ 14% นะครับคนโหวตเข้ามาประมาณ 7,000 กว่าโหวตวันนี้นะครับวันนี้วันมาฆบูชาเราทำจิตใจให้สงบนิ่งเพิ่งรู้นะนี่วันนี้วันพระวันนี้วันเราสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆออกแล้วเราไปพักผ่อนหย่อนใจกันขอบคุณทั้ง3ท่านขอบคุณครับ ขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือตัวจริงๆขอบคุณอาจารย์ครับ